ใครจะเชื่อว่าผู้ชายหน้าตาดีจะใช้รอยยิ้มและความไว้ใจเป็นเครื่องมือพาผู้หญิงขึ้นรถนำไปสู่เหตุสะเทือนขวัญที่เหยื่อเต็มใจไปกับเขาเอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องย้อนรอยข่าวดังชื่อของเขาคือคังโฮซุนชายที่เปลี่ยนรถส่วนตัวให้กลายเป็นห้องเชือดเคลื่อนที่และเปลี่ยนทุกการโดยสารให้กลายเป็นการเดินทางเที่ยวสุดท้ายจากคดีคนหายที่ไม่มีใครเอะใจสู่ความจริงที่ว่ามีผู้หญิงหลายคนก้าวขึ้นรถคันเดียวกันแล้วไม่เคยกลับมาอีกเลยคังโฮซุนเกิดเมื่อปี 1969 ในจังหวัดชุงชองใต้ในตอนที่เขายังเป็นเด็กเขาใช้ชีวิตแบบเด็กต่างจังหวัดทั่วไปไม่ได้มีวีรกรรมแสบๆหรือทำตัวเป็นปัญหาให้ใครต้องปวดหัวพอเข้าช่วงวัยรุ่นเพื่อนๆสมัยเรียนจำภาพของเขาได้ชัดเจนมากเพราะเขาเป็นคนหน้าตาดีผิวพรรณสะอาดสะอ้านและที่สำคัญคือเขาวางตัวดีมากจนเป็นที่รักของเพื่อนและครูทำให้เขากลายเป็นคนที่ดูน่าเชื่อถืออย่างมากในสายตาคนรอบข้างมันคือเกราะป้องกันชั้นดีที่เขาใช้บังหน้ามาตลอดตั้งแต่สมัยเรียนเขาใช้รูปลักษณ์ที่ดูดีของตัวเองสร้างความไว้ใจให้คนอื่นได้อย่างง่ายดายพอโตเป็นผู้ใหญ่เขาก็ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านเกิดเพื่อเข้ามาหางานทำในเมืองที่เจริญกว่าเขาเริ่มลองทำอาชีพหลายอย่างจนสุดท้ายเขาก็มาลงเอยด้วยการทำฟาร์มสุนัขในแถบซูวอนและอันซานเขาเลี้ยงสุนัขไว้เยอะมากเพื่อส่งขายแต่ในช่วงนี้เองที่นิสัยบางอย่างเริ่มโผล่ออกมาให้เห็นทีละนิดเขาเริ่มคุ้นเคยกับการจัดการสิ่งมีชีวิตด้วยความรุนแรงเขาฆ่าสุนัขด้วยตัวเองแบบไม่รู้สึกอะไรเลยบางครั้งเขาก็ใช้วิธีที่โหดเหี้ยมเพื่อให้สุนัขตายไวที่สุดโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเขาหยิบเครื่องมือขึ้นมาจัดการสุนัขตัวแล้วตัวเล่าการทำฟาร์มสุนัขมันเปลี่ยนให้เขากลายเป็นคนที่มีหัวใจเย็นชาต่อความตายมากขึ้นเรื่อยๆเพราะสำหรับเขาแล้วสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมันก็แค่สินค้าที่เขาสามารถจัดการยังไงก็ได้ตามใจชอบความตายกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของเขาไปแล้วเรื่องชีวิตส่วนตัวของเขาก็ดูจะวุ่นวายไม่แพ้กันคังโฮซุนแต่งงานมาแล้วถึง4 ครั้งซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับคนในวัยเขาแต่ละครั้งความสัมพันธ์มักจะจบลงด้วยปัญหาเดิมๆคือเขามักจะมีปากเสียงกับภรรยาและความรักก็พังทลายลงในเวลาไม่นานเขาดูเหมือนจะเป็นคนที่หาคู่ได้ง่ายเพราะหน้าตาและบุคลิกที่ดูภูมิฐานแต่พอต้องใช้ชีวิตคู่จริงๆเขากลับรักษาความสัมพันธ์ไว้ไม่ได้เลยภรรยาแต่ละคนเริ่มมองเห็นด้านมืดที่เขาซ่อนไว้ไม่ว่าจะเป็นความเจ้าอารมณ์ที่แอบแฝงอยู่ภายใต้หน้ากากที่ดูสุภาพหรือการที่เขาไม่เคยเปิดใจให้ใครจริงๆเลยแม้แต่คนเดียวการเลิกราซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันเริ่มกัดกินตัวตนของเขาเขาไม่ได้รู้สึกเสียใจที่เสียคนรักไปแต่มันเป็นความรู้สึกเสียหน้าและหงุดหงิดที่เขาคุมสถานการณ์ไม่ได้เขาเริ่มมองว่าผู้หญิงเป็นสิ่งที่เข้าใจยากและน่ารำคาญทุกครั้งที่ชีวิตคู่ล้มเหลวเขาก็จะยิ่งขังตัวเองอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความขุ่นมัวช่วงเดือนตุลาคมปี 2005 คังโฮซุนย้ายไปอยู่ที่บ้านของแม่ยายในจังหวัดขยองกีชีวิตเขาดูเหมือนกำลังจะไปได้ดีกับเมียคนที่ 4แต่แล้วกลางดึกของวันที่ 30 ตุลาคมกลับเกิดเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นเมื่อจู่ๆไฟเริ่มลุกไหม้ขึ้นภายในบ้านไม้หลังนั้นอย่างรวดเร็วท่ามกลางความเงียบสงัดเปลวไฟเริ่มลามจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งควันไฟสีดำหนาทึบคังโฮซุนเล่าให้คนอื่นฟังภายหลังว่าเขาตกใจตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงไม้ลั่นและได้กลิ่นไหม้ที่รุนแรงมากเขาพยายามมองหาทางหนีแต่ไฟมันลามปิดทางเดินไปเกือบหมดแล้วเสียงไฟที่กำลังเผาไหม้บ้านดังสนั่นไปทั่วบริเวณจนเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นเริ่มตกใจตื่นขึ้นมาดูพวกเขาเห็นเปลวไฟพุ่งขึ้นสูงท่วมหลังคาบ้านอย่างน่ากลัวเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเร็วมากจนแทบไม่มีใครตั้งตัวได้ทันเลยสักคนเดียวในขณะที่เปลวไฟยังโหมกระหน่ำอย่างหนักเมียคนที่ 4และแม่ยายของคังโฮซุนยังติดอยู่ในกองเพลิงนั้นโดยที่ไม่มีโอกาสหนีออกมาได้เลยเปลวไฟที่ร้อนระอุไหม้ห้องนอนที่พวกเธอนอนอยู่จนทุกอย่างกลายเป็นเท่าฐานในเวลาไม่นานพอเจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำจนไฟเริ่มสงบลงพวกเขาก็เข้าไปสำรวจข้างในและต้องเจอกับภาพที่น่าสลดใจมากเพราะสภาพศพของทั้งคู่ถูกไฟคลอกจนจำแทบไม่ได้นอนนิ่งอยู่ท่ามกลางซากปรักหักหัง
เพื่อนบ้านที่มายืนดูเหตุการณ์ต่างพากันพูดถึงเรื่องนี้ด้วยความตกใจเพราะไม่มีใครคิดว่าครอบครัวที่เพิ่งย้ายมาอยู่จะมาเจอจุดจบที่น่ากลัวแบบนี้ในคืนเดียวซึ่งในตอนแรกทุกคนรวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างมองว่าเป็นแค่อุบัติเหตุเพลิงไหม้ธรรมดาที่มักจะเกิดขึ้นได้ในช่วงที่อากาศเริ่มหนาวท่ามกลางความวุ่นวายและเสียงร้องไห้ของคนแถวนั้นคังโฮซุนกลับเป็นคนเดียวที่สามารถหนีรอดออกมาจากกองเพลิงได้สำเร็จและเขาไม่ได้หนีออกมาคนเดียวแต่ยังคว้าตัวลูกชายคนเล็กออกมาด้วยเขาเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังด้วยท่าทางที่ดูตื่นตระหนกว่าเขาพยายามเข้าไปช่วยเมียกับแม่ยายแล้วแต่ไฟมันแรงเกินไปจนเขาฝ่าเข้าไปไม่ถึงจริงๆเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกินกำลังที่เขาจะทำอะไรได้มากกว่านี้แล้วนอกจากเอาชีวิตตัวเองกับลูกให้รอดออกมาให้ได้ก่อนเขาเดินวนเวียนไปมาอยู่แถวซากบ้านด้วยสีหน้าที่ดูเหมือนคนคุมสติไม่อยู่แต่ถ้าใครสังเกตดูดีๆจะเห็นว่าตามร่างกายของเขาแทบไม่มีรอยไหม้หรือบาดแผลชะกันอะไรเลยทั้งที่อ้างว่าเพิ่งหนีออกมาจากกองไฟที่รุนแรงขนาดนั้นไม่นานหลังจากงานศพจบลงเรื่องที่ทำให้หลายคนต้องตะลึงก็โผล่ขึ้นมาให้เห็นเมื่อคังโฮซุนได้รับเงินประกันที่เมียตายเป็นเงินจำนวนมหาศาลถึง480 ล้านวอนซึ่งเงินก้อนนี้เยอะมากพอที่จะทำให้เขาตั้งตัวและใช้ชีวิตได้อย่างสบายไปทั้งชาติเลยทีเดียวจากการตรวจสอบพบว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเพลิงไหม้เพียงไม่นานเขาแอบไปทำประกันชีวิตให้เมียเอาไว้หลายกรมธรรม์มากและจงใจใส่ชื่อตัวเองเป็นคนรับผลประโยชน์ทั้งหมดเพียงคนเดียวพอเมียตายเขาก็รีบไปทำเรื่องขอรับเงินทันทีเงินก้อนโตถูกโอนเข้าบัญชีของเขาอย่างรวดเร็วทำให้เขากลายเป็นคนรวยขึ้นมาทันตาเห็นเขาเริ่มเอาเงินพวกนี้ไปใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายเหมือนคนที่ไม่ได้รู้สึกเสียใจกับการจากไปของเมียรักเลยสักนิดพฤติกรรมหลังจากนั้นของคังโฮซุนเริ่มทำให้ตำรวจและเจ้าหน้าที่บริษัทประกันสงสัยหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะแทนที่เขาจะเก็บตัวเสียใจเหมือนผู้ชายที่เพิ่งสูญเสียคนในครอบครัวไปหมาดๆเขากลับเอาเงินประกันก้อนนั้นไปถอยรถหรูราคาแพงมาขับโชว์ไปทั่วเมืองแถมยังใช้ชีวิตหรูหราเดินสายเที่ยวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเจ้าหน้าที่เริ่มย้อนกลับไปตรวจที่เกิดเหตุเพลิงไหม้อีกครั้งและพบจุดที่น่าสงสัยหลายอย่างที่ดูเหมือนไม่ใช่เรื่องบังเอิญทั้งร่องรอยที่มีคนเอาน้ำมันมาใช้เป็นเชื้อเพลิงและลักษณะที่ไฟลามที่ดูเหมือนคนตั้งใจทำให้เกิดขึ้นแต่ในตอนนั้นหลักฐานที่มีมันยังไม่แน่นหนาพอที่จะใช้จับกุมเขาได้ในขณะที่ตำรวจและบริษัทประกันยังคงสงสัยเรื่องไฟไหม้แต่ทำอะไรไม่ได้คังโฮซุนที่ตอนนี้มีทั้งเงินและรถคันใหม่ก็เริ่มรู้สึกกระหายที่จะทำอะไรบางอย่างที่มันท้าทายมากกว่าเดิมเขาเริ่มเบื่อหน่ายกับการแค่เผาบ้านเพื่อเอาเงินแต่เขากำลังมองหาความรู้สึกของการควบคุมชีวิตคนอื่นอย่างแท้จริงและนั่นนำไปสู่การเดินทางไกลไปยังจังหวัดคังวอนพื้นที่ภูเขาสูงที่ห่างไกลจากสายตาคนรู้จักคังโฮซุนเริ่มขยับแผนการของเขาให้ชัดเจนและน่ากลัวมากขึ้นหลังจากที่เขาได้เงินประกันก้อนโตมาจากเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านครั้งก่อนเขาก็เอาเงินก้อนนั้นไปซื้อรถ SUV ซังยองมุโซมาขับรถคันนี้จะได้เป็นห้องขังเคลื่อนที่และเครื่องมือหลักในการล่าเหยื่อของเขาคังโฮซุนรู้ดีว่ารูปลักษณ์ภายนอกของเขาเป็นอาวุธที่ร้ายกาจเขาจึงมักจะแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่ดูดีอยู่เสมอเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ดูเหมือนผู้ชายที่ประสบความสำเร็จและไว้วางใจได้เขาเริ่มขับรถ SUV ของเขาออกไปตามท้องถนนในเขตขยองกีและเมืองใกล้เคียงในช่วงกลางคืนเขาไม่ได้ขับรถเร็วแต่จะขับช้าๆวนเวียนไปตามย่านที่คนพลุกพล่านและย่านสถานบันเทิงเขาเฝ้ามองผู้หญิงที่เดินอยู่ตามลำพังด้วยสายตาที่เย็นชาแต่ภายนอกยังคงประดับไปด้วยรอยยิ้มที่ดูสุภาพเขาใช้เวลาอยู่นานเพื่อศึกษาสภาพแวดล้อมและจังหวะเวลาที่ผู้คนเริ่มบางตาลงก่อนที่จะลงมือเลือกเหยื่อที่ดูอ่อนแอและน่าจะจัดการได้ง่ายที่สุดเช้าตรู่ของวันที่ 7 กันยายน ปี 2006 ท่ามกลางหุบเขาอันเงียบสงบในอำเภอจองซอนจังหวัดคังวอนซึ่งเป็นพื้นที่ที่คังโฮซุนคุ้นเคยเป็นอย่างดีจากการเดินทางมาดูแลธุรกิจเลี้ยงผึ้งของเขาอากาศในยามเช้านั้นหนาวเหน็บและปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบจนแทบมองไม่เห็นทางนางสาวยุนข้าราชการสาวอนาคตไกลวัย 23 ปีกำลังยืนรอรถประจำทางอยู่เพียงลำพังเพื่อเดินทางไปทำงานที่ว่าการอำเภอเหมือนเช่นทุกวัน
เธอเป็นหญิงสาวที่ขยันขันแข็งและมีจิตใจดี เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและชาวบ้านทุกคนท่ามกลางสายหมอกที่ลงจัดรถ SUV สีดำคันใหญ่ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาจอดเทียบท่าอย่างช้าๆกระจกฝั่งคนขับเลื่อนลงเผยให้เห็นใบหน้าของชายหนุ่มที่ดูสะอาดสะอ้านและเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรคังโฮซุนทักทายเธอด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและสุภาพเขาอ้างว่าตัวเองกำลังจะขับรถผ่านเส้นทางที่เธอทำงานอยู่พอดีและไม่อยากเห็นผู้หญิงตัวเล็กๆต้องยืนตากน้ำค้างรอรถนานในสภาพอากาศแบบนี้เขาจึงอาสาที่จะไปส่งเธอให้ถึงที่ทำงานด้วยความหวังดีด้วยบุคลิกที่ดูน่าเชื่อถือประกอบกับรถยนต์คันหรูที่ดูปลอดภัยและวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดที่มักช่วยเหลือเกื้อกูลกันทำให้ยุนตัดสินใจก้าวขึ้นรถคันนั้นไปโดยไม่ทันได้ระแวงภัยแม้แต่น้อยเมื่อประตูรถปิดลงบรรยากาศภายในรถกลับไม่ได้อบอุ่นอย่างที่คิดคังโฮซุนเริ่มขับรถออกไปตามเส้นทางปกติในช่วงแรกเพื่อสร้างความตายใจแต่เมื่อรถแล่นผ่านจุดชุมชนและเข้าสู่เส้นทางลัดเลาะภูเขาที่เปลี่ยวและไร้ผู้คนเขาก็เริ่มเผยท่าแท้ของนักล่าออกมาเขาจอดรถในจุดที่ไม่มีใครมองเห็นแล้วใช้กำลังที่เหนือกว่าข่มขู่เหยื่อเขาลงมือทำร้ายร่างกายเธออย่างทารุณภายในรถคันแคบนั้นก่อนที่เขาจะจบชีวิตเธอลงด้วยความเลือดเย็นเขาใช้มือเปล่าและอุปกรณ์ที่หาได้ในรถจัดการรัดคอเธอจนขาดอากาศหายใจร่างไร้วิญญาณของข้าราชการสาวที่เคยมีอนาคตสดใสต้องจบชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยวในรถของชายแปลกหน้าที่เธอเพิ่งรู้จักเพียงไม่กี่นาทีหลังจากที่แน่ใจว่าเหยื่อสิ้นใจแล้วคังโฮซุนไม่ได้แสดงท่าทีตื่นตระหนกแต่อย่างใดเขากลับลงมือจัดการกับศพด้วยความเยือกเย็นราวกับมืออาชีพเขาพาร่างของยุนจองฮยอนไปในป่ารกทึบที่เขาเล็งไว้ล่วงหน้าจากการมาสำรวจพื้นที่เลี้ยงผึ้งเขาขุดหลุมฝังร่างของเธอเอาไว้ใต้ดินอย่างมิดชิดเพื่อซ่อนเร้นอำพรางคดีก่อนจะจัดการทำลายหลักฐานทุกอย่างที่อาจเชื่อมโยงมาถึงตัวเขาธรรมชาติที่เงียบสงบของจังหวัดคังวอนกลับกลายเป็นสุสานไร้ชื่อที่เกลื่อนกินร่างของเธอไปตลอดกาลเมื่อเสร็จภารกิจโหดเหี้ยมนาฬิกาชีวิตของข้าราชการสาวก็หยุดเดินลงอย่างถาวรเมื่อถึงเวลาเข้างานเพื่อนร่วมงานต่างพากันแปลกใจที่ยุนไม่มาทำงานและขาดการติดต่อไปดื้อๆซึ่งผิดวิสัยของคนที่มีความรับผิดชอบสูงอย่างเธอการโทรศัพท์ติดตามหาตัวมีเพียงสัญญาณที่ว่างเปล่าก่อนที่โทรศัพท์จะถูกปิดเครื่องไปอย่างปริศนาครอบครัวของเธอเริ่มออกตามหาด้วยความกระวนกระวายใจแต่ไม่ว่าจะค้นหาแทบพลิกแผ่นดินแค่ไหนก็ไม่พบร่องรอยของเธอหรือรถต้องสงสัยคันนั้นเลยแม้แต่น้อยหมอกหนาในเช้าวันนั้นกลายเป็นตัวช่วยชั้นดีที่ช่วยอำพรางการกระทำของฆาตกรทำให้ไม่มีพยานคนไหนมองเห็นทะเบียนรถหรือจดจำใบหน้าของคนขับได้ชัดเจนทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าและคำถามมากมายที่ไม่มีคำตอบคดีการหายตัวไปของข้าราชการสาวกลางวันแสกๆกลายเป็นเรื่องที่สร้างความหวาดผวาให้กับคนในพื้นที่จองซอนอย่างมากชาวบ้านต่างลือกันไปต่างๆนานาแต่ไม่มีใครเฉลียวใจเลยว่าคนร้ายไม่ใช่คนในพื้นที่แต่เป็นนักล่าจากต่างถิ่นที่แวะมาประเดิมสนามล่าใหม่ก่อนจะจากไปคังโฮซุนขับรถออกจากจังหวัดคังวอนกลับมายังถิ่นฐานของเขาในจังหวัดขยองกีอย่างใจเย็นทิ้งไว้เพียงปริศนาที่ไม่มีคำตอบและครอบครัวที่รอคอยด้วยความเจ็บปวดการลงมือครั้งนี้เป็นเหมือนการซ้อมใหญ่ที่ทำให้เขามั่นใจในวิธีล่อลวงของตัวเองก่อนที่เขาจะตัดสินใจนำบทเรียนจากหุบเขาแห่งนี้มาปรับใช้ล่าเหยื่อในเมืองกรุงที่เขาคุ้นเคยหลังจากประสบความสำเร็จในการล่าเหยื่อรายแรกคังโฮซุนก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นและตัดสินใจขยับเข้ามาหาเหยื่อในเมืองใหญ่ที่เขาคุ้นเคยในคืนวันที่ 14 ธันวาคม ปี 2006 คังโฮซุนขับรถคันเดิมของเขาตรงไปยังเมืองกุนโพเขาแวะเข้าไปในร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในย่านที่ผู้คนมักจะมาสังสรรค์กันหลังเลิกงานเมื่อเขาเดินเข้าไปในร้านเขาไม่ทำตัวให้น่าสงสัยเลยแม้แต่น้อยแต่กลับทำตัวเหมือนลูกค้าเกรด A ที่สุภาพและพูดจาดีเขาเรียกพนักงานมาดูแลและสั่งเครื่องดื่มมานั่งดื่มอย่างใจเย็นเขาใช้เวลาอยู่ที่นั่นสักพักใหญ่ๆเพื่อสังเกตการพนักงานในร้านและพยายามสร้างความสนิทสนมพฤติกรรมที่ดูเป็นมิตร
และดูมีฐานะของเขาทำให้พนักงานในร้านรู้สึกผ่อนคลายและไม่ได้ระแวดระวังตัวเลยสักนิดคังโฮซุนจ้องมองไปที่พนักงานสาวคนหนึ่งในร้านเขาเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับเธอเอาไว้ในหัวและรอคอยอย่างอดทนให้ถึงเวลาที่ร้านจะปิดเพราะเขารู้ดีว่าความมืดและสภาพที่เหนื่อยล้าจากการทำงานมาทั้งคืนจะเป็นตัวช่วยชั้นดีที่จะทำให้เขาเข้าถึงตัวเธอได้ง่ายขึ้นโดยไม่มีใครขัดขวางเมื่อถึงเวลาที่ร้านคาราโอเกะเลิกงานในช่วงเช้ามืดพนักงานสาวที่ชื่อว่าเบคยองมีอายุ 45 ปีเธอกำลังรวบรวมข้าวของและเดินออกมาจากร้านเพื่อเตรียมตัวกลับบ้านคังโฮซุนที่แอบจอดรถอยู่แถวนั้นเห็นจังหวะที่เธอเดินออกมาคนเดียวพอดีเขาจึงค่อยๆขยับรถเข้าไปจอดแล้วลดกระจกลงพร้อมกับส่งยิ้มที่ดูอบอุ่นให้เขาเอ่ยปากทักทายเธอเหมือนคนคุ้นเคยที่เพิ่งเจอกันในร้านและอาสาจะขับรถไปส่งเธอที่พักเพราะเห็นว่าอากาศหนาวและไม่มีรถประจำทางวิ่งแล้วเธอจำหน้าเขาได้ว่าเป็นลูกค้าที่ดูสุภาพและใจดีจากเมื่อคืนเธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ด้วยสภาพร่างกายที่ล้าเต็มทีทำให้เธอตัดสินใจขึ้นไปนั่งบนเบาะข้างคนขับของรถคันนั้นคังโฮซุนกดปุ่มล็อกประตูรถทันทีที่เธอปิดประตูรถเขาเริ่มออกรถมุ่งหน้าออกไปจากย่านนั้นแทนที่จะตรงไปยังที่พักของเธอตามที่บอกไว้ท่าทางของเขาเริ่มเปลี่ยนไปเป็นความนิ่งเฉยที่ดูน่าเกรงขามในขณะที่เหยื่อของเขายังไม่รู้เลยว่าฝันร้ายที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่เธอขึ้นรถคันนั้นไปเธอก็หายตัวไปอย่างปริศนาและไม่มีใครติดต่อเธอได้อีกเลยเช้าวันต่อมาเพื่อนที่ทำงานและเจ้าของร้านคาราโอเกะเริ่มรู้สึกผิดปกติเพราะเธอเป็นคนที่รับผิดชอบงานสูงและไม่เคยขาดงานโดยไม่แจ้งล่วงหน้าพวกเขาพยายามโทรศัพท์หาเธอหลายครั้งแต่สิ่งที่ได้รับกลับมามีเพียงเสียงจากระบบที่บอกว่าไม่สามารถติดต่อเลขหมายนี้ได้ราวกับว่าโทรศัพท์ของเธอถูกปิดเครื่องหรือถูกทำให้ใช้การไม่ได้ไปแล้วครอบครัวของเธอเริ่มกระวนกระวายใจและออกตามหาเธอตามเส้นทางที่เธอควรจะใช้เดินกลับบ้านแต่ก็ไม่พบวี่แววของเธอแม้แต่น้อยบรรยากาศรอบๆคนที่รู้จักเบเต็มไปด้วยความเครียดและความสับสนเพราะไม่มีใครเห็นเลยว่าเธอไปกับใครหรือเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นกันแน่การหายไปอย่างไร้ร่องรอยของผู้หญิงที่ทำงานหนักคนหนึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่สร้างความหวาดกลัวให้แพร่กระจายไปทั่วพื้นที่โดยที่ยังไม่มีใครรู้ว่าคนร้ายคือใครตำรวจเริ่มเข้ามาทำคดีหลังจากได้รับแจ้งเหตุคนหายและพยายามรวบรวมเบาะแสจากจุดสุดท้ายที่มีคนพบเห็นเบพวกเขาลงพื้นที่สำรวจบริเวณหน้าร้านคาราโอเกะและสอบปากคำคนในละแวกนั้นอย่างละเอียดแต่สิ่งที่พบกลับมีแต่ความว่างเปล่าเพราะในที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยที่สู้กันไม่มีรอยเลือดหรือแม้แต่รอยลากที่ผิดปกติใดๆเลยคังโฮซุนเป็นคนที่ระมัดระวังตัวมากเขาจัดการทุกอย่างบนรถของเขาและเลือกจุดที่ไม่มีกล้องวงจรปิดส่องถึงทำให้ตำรวจทำงานได้ยากลำบากมากในช่วงเวลานั้นข้อมูลเดียวที่พอจะได้มาคือมีคนเห็นเธอเดินออกไปจากร้านแล้วขึ้นรถ SUV คันหนึ่งไปแต่ไม่มีใครจำเลขทะเบียนรถหรือยี่ห้อรถได้ตำรวจพยายามไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องตามสี่แยกที่อยู่ไกลออกไปแต่เทคโนโลยีในตอนนั้นยังไม่เอื้ออำนวยพอที่จะเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนในตอนกลางคืนการสืบสวนจึงเต็มไปด้วยอุปสรรคและดูเหมือนจะมืด8ด้านไปหมดทิ้งให้คดีของเบกลายเป็นปริศนาที่สร้างความกดดันให้แก่เจ้าหน้าที่ในขณะที่คังโฮซุนยังคงใช้ชีวิตปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากที่คังโฮซุนเริ่มติดใจกับการลักพาตัวเขาก็เริ่มคิดหาวิธีที่มันง่ายและได้ผลกว่าเดิมเขาเปลี่ยนแผนและย้ายมาดักรอเหยื่อตามป้ายรถเมล์แถวเมืองคิยงกีช่วงนั้นอากาศที่เกาหลีใต้เริ่มหนาวจัดลมพัดแรงจนคนยืนรอนานๆไม่ไหวยิ่งเป็นช่วงดึกที่รถเมล์วิ่งน้อยลงเขาเฝ้าดูเป้าหมายจากข้างทางเขาเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวที่ดูเหมือนกำลังรีบกลับบ้านเขาจะจอดรถห่างออกไปนิดหน่อยเพื่อสังเกตท่าทีว่าเหยื่อคนนั้นดูไว้ใจคนง่ายไหมก่อนจะค่อยๆขยับรถเข้าไปใกล้ป้ายรถเมล์นั้นอย่างช้าๆเพื่อรอจังหวะที่เหมาะสมที่สุดในการเริ่มแผนการของเขาเขาจะมองซ้ายมองขวาเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครเห็นตอนที่เขาเริ่มเข้าไปตีสนิทสิ่งที่ทำให้คังโฮซุนดูต่างจากคนร้ายทั่วไปคือหน้าตาของเขาแถมรถที่เขาขับยังเป็นรถ SUV คันใหญ่ราคาแพงอีกด้วยซึ่งมันส่งเสริมให้เขาดูเป็นคนมีฐานะและมีความมั่นคง
เขารู้ดีว่าถ้าเขาขับรถเก่าๆหรือหน้าตาดูน่ากลัวผู้หญิงพวกนี้ไม่มีทางยอมคุยด้วยแน่ๆเขาจึงใส่ใจกับการสร้างบุคลิกให้ดูน่าเชื่อถือมากที่สุดเท่าที่จะทำได้พอเขาเห็นเหยื่อที่เล็งไว้เริ่มมีอาการกระสับกระส่ายเพราะรถเมล์ไม่มาสักทีเขาก็จะค่อยๆขับรถเข้าไปจอดเทียบตรงป้ายรถเมล์นั้นทันทีเขาจะลดกระจกลงแล้วส่งยิ้มที่ดูเป็นมิตรไปให้แล้วถามเหยื่อว่ากำลังจะไปไหนหรือบอกว่าเห็นยืนรอนานแล้วนะแถวนี้รถเมล์หมดไวเขาจะเสนอตัวว่าจะไปส่งให้ถึงที่เลยเพราะเขากำลังจะขับผ่านทางนั้นพอดีการพูดจาของเขาจะนุ่มนวลและดูเป็นห่วงเป็นใยเหมือนคนแปลกหน้าที่หวังดีจริงๆเขาไม่ได้เร่งรัดหรือกดดันเหยื่อแต่จะปล่อยให้เหยื่อที่กำลังหนาวสั่นและอยากกลับบ้านเริ่มลังเลใจเอาเองซึ่งส่วนใหญ่แล้วพอเจอคำพูดที่ดูจริงใจบวกกับสภาพอากาศที่ย่ำแย่เหยื่อหลายคนก็เริ่มใจอ่อนและยอมเดินเข้ามาคุยที่ข้างรถของเขาเพราะไม่อยากยืนอยู่ท่ามกลางลมหนาวอีกต่อไปจุดที่ทำให้เหยื่อตายใจที่สุดคือสิ่งที่เขาเตรียมไว้ในรถคังโฮซุนรู้ดีว่าผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะชอบคนรักสัตว์เขาเลยเอาใจใส่เรื่องนี้เป็นพิเศษโดยการเอารูปถ่ายของคังโฮซุนที่กำลังกอดและยิ้มอย่างอ่อนโยนคู่กับสุนัขไซบีเรียนฮัสกี้หลายตัวมาวางไว้ที่เห็นชัดเจนพอเหยื่อชะโงกหน้าเข้ามาคุยหรือก้าวขึ้นมาบนรถแล้วเห็นรูปพวกนี้พวกเธอก็จะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นทันทีเพราะในความคิดของคนทั่วไปคนที่เลี้ยงสุนัขและดูอ่อนโยนกับสัตว์แบบนี้ไม่น่าจะเป็นคนเลวร้ายอะไรเขาอาจจะชวนคุยเรื่องสุนัขที่เขาเลี้ยงบ้างเพื่อให้บรรยากาศดูเป็นกันเองมากขึ้นเหยื่อจะเริ่มรู้สึกว่าโชคดีที่ได้เจอคนดีๆแบบนี้มาอาสาไปส่งในคืนที่หนาวเหน็บแต่ทันทีที่เหยื่อปิดประตูรถท่าแท้ของคังโฮซุนก็เริ่มออกมาเขารอให้รถเคลื่อนตัวออกไปได้สักพักจนพ้นจากเขตชุมชนหรือจุดที่มีกล้องวงจรปิดจากนั้นเขาก็จะกดล็อกประตูรถจากฝั่งคนขับเพื่อไม่ให้เหยื่อหนีออกไปได้สายตาที่เคยดูเป็นมิตรจะเปลี่ยนเป็นความเย็นชาและไร้ความรู้สึกเขาจะเริ่มเปลี่ยนเส้นทางจากการไปส่งที่บ้านเป็นการเลี้ยวรถเข้าไปในถนนเส้นที่เปลี่ยวและมืดมิดแทนพอเหยื่อเริ่มสังเกตเห็นว่าทางที่ไปไม่ใช่ทางกลับบ้านแล้วเริ่มถามด้วยความตกใจเขาก็จะไม่ตอบคำถามอะไรอีกเลยแต่จะเร่งความเร็วรถมุ่งหน้าไปยังทุ่งกว้างหรือป่าลึกที่เขาเตรียมไว้เพื่อลงมือกับเหยื่อที่หลงเชื่อในรอยยิ้มจอมปลอมของเขาหลังจากที่เริ่มได้ใจจากการก่อเหตุครั้งแรกๆคังโฮซุนก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นในช่วงรอยต่อระหว่างปลายปี 2006 พื้นที่แถบเมืองกวางมยองและซูวอนเริ่มมีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นเพราะมีผู้หญิงหายตัวไปทีละคนในเวลาที่ใกล้กันมากวันที่ 24 ธันวาคม 2006 ซึ่งตรงกับวันคริสต์มาสอีฟพอดีมีพนักงานออฟฟิศหญิงคนหนึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแถวเมืองซูวอนหลังจากนั้นไม่กี่วันในช่วงต้นเดือนมกราคมปี 2007 ก็มีเหยื่ออีกรายหายไปจากป้ายรถเมล์ในเมืองฮวาซองและตามมาด้วยรายที่ 3 ในเมืองกวางมยองช่วงกลางเดือนเดียวกันทุกคนมีจุดร่วมเหมือนกันคือหายไปตอนช่วงหัวค่ำหรือกลางคืนในจุดที่ค่อนข้างเปลี่ยวเขาใช้รถส่วนตัวขับตระเวนไปตามถนนเฝ้ามองหาผู้หญิงที่ยืนรอรถอยู่ลำพังท่ามกลางอากาศที่หนาวจัดพอเจอเป้าหมายเขาก็จะขับรถเข้าไปจอดเทียบแล้วชวนคุยด้วยท่าทางใจดีเหมือนคนมีน้ำใจเขาเสนอตัวว่าจะไปส่งเพราะเห็นว่าอากาศหนาวและรถเมล์คงรอนานทำให้เหยื่อหลงเชื่อได้ง่ายๆแล้วรถของเขาก็จะค่อยๆขับหายไปในที่มืดๆพร้อมกับเหยื่อเมื่อเหยื่อหลงเชื่อยอมขึ้นรถมาแล้วเขาก็จะเปลี่ยนท่าทีกลายเป็นปีศาจในทันทีเขาไม่ได้ขับรถไปส่งเหยื่อตามที่ตกลงกันไว้แต่จะเริ่มขับรถเลี้ยวเข้าป่าหรือทางเปลี่ยวที่เขามั่นใจว่าจะไม่มีรถคันอื่นผ่านมาเห็นเด็ดขาดเขาใช้กำลังที่เหนือกว่าข่มขู่และบังคับเหยื่อที่กำลังอยู่ในอาการขวัญเสียเพื่อลงมือข่มขืนจนพอใจสิ่งที่เขาทำต่อจากนั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่ทำร้ายร่างกายเพราะหลังจากที่เขาทำเสร็จแล้วเขาก็จะลงมือฆ่าปิดปากทันทีโดยการใช้ถุงน่องที่เตรียมไว้มาทำเป็นบ่วงแล้วรัดคอเหยื่อจากทางด้านหลังเขาออกแรงดึงอย่างสุดกำลังจนเหยื่อเริ่มดิ้นรนและพยายามตะเกียกตะกายเพื่อเอาชีวิตรอดเขาจ้องมองเหยื่อที่ค่อยๆหมดแรงไปต่อหน้าต่อตาจนกระทั่งเหยื่อเสียชีวิตในที่สุด
ทุกขั้นตอนมันดูเยือกเย็นและผ่านการวางแผนมาอย่างดี เขาทำแบบนี้ซ้ำๆกับเหยื่อทุกคนที่เขาพาขึ้นรถมาได้ โดยไม่มีความลังเลใจเลยแม้แต่นิดเดียว หลังจากที่เหยื่อตายไปแล้ว เขาแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนรอบคอบแบบคนที่ใจคออำมหิตมาก เขาไม่ได้แค่ทิ้งศพไว้เฉยๆ แต่เขาจะลงมือจัดการกับลายนิ้วมือของเหยื่อ เพื่อป้องกันไม่ให้ตำรวจใช้ตรวจสอบระบุตัวตนได้ง่ายหากมีคนไปพบศพเข้า เขาจะหยิบกรรไกรตัดกิ่งไม้ที่พกติดรถไว้สำหรับการทำสวน มาใช้เป็นเครื่องมือทำลายหลักฐาน เขาค่อยๆบรรจงใช้กรรไกรคมกริบนั้น ค่อยๆเล็มตัดเล็บของเหยื่อออกจนกุดทั้ง10 นิ้ว เพื่อทำลายหลักฐาน DNA ที่อาจติดอยู่ในซอกเล็บ จากการต่อสู้ขัดขืน สิ่งที่เขาทำชี้ให้เห็นชัดเจนว่าเขาไม่ใช่ฆาตกรที่ฆ่าคนเพราะอารมณ์ชั่ววูบ แต่เขาคิดคำนวณเอาไว้แล้วทุกอย่าง ว่าจะทำอย่างไรให้ตัวเองรอดพ้นจากการถูกจับ และสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้นานที่สุด เขาจะเก็บรวบรวมชิ้นส่วนปลายนิ้วมือเหล่านั้นใส่ถุง แล้วนำไปทิ้งที่อื่นแยกจากจุดที่ทิ้งศพ เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีหลักฐานอะไรหลงเหลือมาเชื่อมโยงถึงตัวเขาได้เลยแม้แต่จุดเดียว เมื่อจัดการเรื่องลายนิ้วมือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะแบกร่างของเหยื่อลงจากรถ เพื่อเอาไปฝังทำลายศพ เขาเลือกทำเลตามเนินเขา พื้นที่รกร้างหรือทุ่งนาแถบเมืองฮวาซองและซูวอนที่เขาคุ้นเคยพื้นที่เป็นอย่างดี จากการใช้ชีวิตอยู่ในย่านนั้นมานาน เขาจะใช้ผลัวที่พกติดรถไว้ขุดดินให้เป็นหลุมที่ไม่ต้องลึกมาก แต่ก็พอจะพรางศพได้ แล้วเขาก็จะโยนศพลงไป ก่อนจะรีบกลบด้วยดิน แล้วใช้เศษใบไม้หรือกิ่งไม้มาปกคลุมทับไว้ด้านบน เพื่อไม่ให้ใครเดินผ่านไปมาสังเกตเห็นร่องรอยการขุดดินได้ทำให้ศพของเหยื่อหลายคนถูกฝังจมดินอยู่แบบนั้นนานนับเดือนหรือเป็นปี โดยที่ไม่มีใครรู้ร่องรอยเลย เขาทำงานแข่งกับเวลาในแต่ละคืน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการที่เขาสามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเหมือนคนทั่วไปทันทีหลังจากเพิ่งฆ่าคนเสร็จสิ้นลง พอเขากลับถึงบ้านเขาก็จะจัดการล้างคราบเลือดหรือรอยดินออกจากร่างกายและเสื้อผ้าจนสะอาดสะอ้าน รวมถึงเช็ดล้างทำความสะอาดรถโดยละเอียดเพื่อไม่ให้เหลือกลิ่นหรือรอยการต่อสู้ใดๆไว้ให้ใครสงสัย พอถึงวันรุ่งขึ้นเขาก็จะออกไปทำงานดูแลฟาร์มสุนัขหรือไปนั่งคุยกับคนรู้จักด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสและดูเป็นมิตรเหมือนเดิม เพื่อนบ้านและคนที่ทำงานต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาเป็นคนสุภาพขยันทำงานและเป็นพ่อที่ดูรักลูกมากไม่มีใครเคยระแวงเลยว่าผู้ชายที่ดูบุคลิกดีและแสนจะใจดีคนนี้เพิ่งจะไปฆ่าคนมาคืนก่อนการที่เขาสลับบุคลิกไปมาได้อย่างแนบเนียนแบบนี้ทำให้เขาใช้ชีวิตได้นานมากในขณะที่ครอบครัวของเหยื่อต้องทุกข์ใจเพราะลูกสาวหายสาบสูญไปพอเวลาผ่านไปนานขึ้นครอบครัวของคนที่หายตัวไปก็เริ่มนั่งไม่ติดพวกเขาไม่ได้แค่รอฟังข่าวอยู่ที่บ้านอีกแล้วแต่พากันเดินเข้าออกโรงพักบ่อยขึ้นเรื่อยๆเพื่อถามหาความคืบหน้าของคดีข้อมูลคนหายถูกส่งต่อกันไปเป็นวงกว้างจนพวกสื่อท้องถิ่นเริ่มขยับมาตีข่าวนี้กันจริงจังจากตอนแรกที่คนอาจจะคิดว่าลูกหลานแค่หนีออกจากบ้านหรือไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งแต่พอมีคนหายไปมากขึ้นเรื่อยๆในลักษณะที่เหมือนกันสังคมก็เริ่มตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในพื้นที่จังหวัดขยองกีชาวบ้านที่เคยเดินไปไหนมาไหนคนเดียวตอนกลางคืนเริ่มรู้สึกหวาดระแวงบรรยากาศในพื้นที่นั้นเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างเห็นได้ชัดทุกคนต่างรอฟังข่าวว่าจะมีใครเจอเบาะแสอะไรบ้างไหมแต่คำตอบที่ได้รับในตอนนั้นมีแค่ความว่างเปล่าซึ่งมันยิ่งทำให้พ่อแม่และญาติพี่น้องของคนหายเครียดหนักขึ้นไปอีกจนเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่กดดันตำรวจอย่างหนักทางฝั่งตำรวจเองก็เริ่มเห็นว่าเรื่องนี้มันไม่ชอบมาพากลพวกเขาเอาแฟ้มคดีคนหายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้ๆกันมาตรวจสอบก็พบว่าเหยื่อส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงหน้าตาดีที่หายตัวไปจากป้ายรถเมล์หรือริมถนนในช่วงหัวค่ำจนถึงดึกชุดสืบสวนพยายามมองหาจุดเชื่อมโยงว่ามันคือฝีมือของคนคนเดียวกันหรือเปล่าเพราะลักษณะการหายตัวมันคล้ายกันจนน่าตกใจเจ้าหน้าที่เริ่มตั้งทีมทำงานเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อไล่ตามเรื่องนี้โดยเฉพาะพวกเขาลองเช็คดูว่ามีพวกคดีเก่าๆที่มีพฤติกรรมแบบนี้ไหมหรือมีใครที่เพิ่งออกจากคุกแล้วมีท่าทีน่าสงสัยบ้างแต่ข้อมูลที่ได้มามันกระจัดกระจายไปหมดตำรวจต้องทำงานกันอย่างหนักเพื่อคัดกรองเบาะแสที่คนแจ้งเข้ามาจากหลายที่
การพยายามวิเคราะห์นิสัยของคนร้ายเริ่มถูกนำมาใช้เพื่อหาคำตอบว่าทำไมเขาถึงเลือกเหยื่อแบบนี้และทำไมถึงไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยในวันที่เกิดเรื่องแต่ละครั้งปัญหาใหญ่ที่สุดของตำรวจคือคังโฮซุนเป็นคนที่เลือกจุดลงมือได้ฉลาดมากเขาไม่ได้สุ่ม4สุ่ม5เข้าไปฉุดใครในที่ที่มีคนเยอะๆแต่เขาจะขับรถวนดูจนแน่ใจว่าป้ายรถเมล์นั้นไม่มีกล้องวงจรปิดและไม่มีใครยืนอยู่ในระยะที่เขามองเห็นด้วยความที่เขาเป็นคนใจเย็นมากเขาจึงรอจังหวะที่เหยื่ออยู่คนเดียวจริงๆถึงจะเริ่มเข้าไปตีสนิทแล้วชวนขึ้นรถซึ่งในยุคนั้นระบบกล้องรักษาความปลอดภัยตามท้องถนนในเขตชานเมืองยังไม่ได้มีเยอะเหมือนทุกวันนี้ทำให้แทบไม่มีหลักฐานเป็นภาพถ่ายหรือพยานที่เห็นตอนเหยื่อก้าวขึ้นรถไปเลยแม้แต่คนที่อาศัยอยู่แถวนั้นก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ได้ยินเสียงร้องหรือเสียงอะไรที่ผิดปกติเลยแม้แต่น้อยทุกอย่างมันดูเงียบและเร็วมากจนเหมือนว่าผู้หญิงเหล่านั้นหายตัวไปในอากาศจริงๆโดยที่ไม่มีใครทิ้งร่องรอยอะไรไว้ให้ตามต่อได้เลยแม้แต่นิดเดียวความฉลาดของคนร้ายคนนี้ยังเห็นได้ชัดจากวิธีที่เขาจัดการกับของใช้ส่วนตัวของเหยื่อโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือที่เป็นตัวช่วยสำคัญในการตามหาพิกัดแต่คังโฮซุนไม่เคยประมาทเรื่องนี้เลยพอเขาได้ตัวเหยื่อมาแล้วสิ่งแรกที่เขาทำคือปิดเครื่องและถอดแบตเตอรี่ออกทันทีหรือไม่ก็ทำลายทิ้งไปเลยเขาไม่เคยเปิดเครื่องโทรศัพท์พวกนั้นขึ้นมาอีกเลยหลังจากก่อเหตุเสร็จเพราะเขารู้ดีว่าตำรวจสามารถเช็คสัญญาณจากเสาส่งสัญญาณได้ว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นดับลงที่ตรงไหนหรือมีการเคลื่อนที่ไปทางไหนต่อการที่เขาไม่พกโทรศัพท์ของเหยื่อติดตัวและไม่พยายามส่งข้อความไปหลอกครอบครัวเหยื่อเหมือนที่ฆาตกรคนอื่นๆชอบทำให้ตำรวจคว้านน้ำเหลวทุกครั้งที่พยายามจะแกะรอยทางดิจิทัลมันเหมือนเขารู้ขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีและตั้งใจตัดวงจรทุกอย่างที่จะเชื่อมโยงมาถึงตัวเขาได้ทิ้งไปทั้งหมดแบบไม่เหลือร่องรอยให้ใครตามเจอตำรวจพยายามใช้ทุกทางที่มีรวมถึงเอาสุนัขตำรวจที่มีจมูกดีที่สุดมาช่วยดมกลิ่นจากของใช้ที่เหลืออยู่ของเหยื่อเจ้าหน้าที่จูงสุนัขไปเริ่มดมตั้งแต่จุดสุดท้ายที่มีคนเห็นเหยื่อหรือตรงป้ายรถเมล์ที่คาดว่าเหยื่อจะไปรอรถสุนัขพวกนั้นพยายามวิ่งดมไปตามทางเดินและพงหญ้าข้างทางอย่างตั้งใจสุดท้ายพวกมันก็ต้องหยุดชะงักลงตรงขอบถนนตรงจุดที่รถจอดได้พอดีกลิ่นของเหยื่อมันขาดหายไปตรงนั้นซ้ำๆในทุกคดีที่พาสุนัขไปตรวจซึ่งมันยืนยันได้ชัดเจนว่าเหยื่อไม่ได้เดินหลงไปเองแน่ๆแต่ถูกพาขึ้นรถหายไปจากตรงนั้นการสืบสวนกลับมาติดลมอยู่อย่างนั้นอีกครั้งทิ้งให้ครอบครัวของเหยื่อต้องอยู่กับความหวังที่ริบหรี่ลงทุกวันในขณะที่คนร้ายยังคงใช้ชีวิตปกติอยู่ในสังคมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากก่อเหตุอย่างต่อเนื่องในช่วงปี 2006 ถึง 2007 จู่ๆคังโฮซุนก็เงียบหายไปนานกว่า 22 เดือน โดยไม่มีใครรู้สาเหตุแน่ชัดว่าทำไมเขาถึงหยุดพักมือไปนานขนาดนั้นช่วงเวลานี้เปรียบเสมือนระยะพักร้อนของปีศาจที่อาจจะกำลังซุ่มดูสถานการณ์หรือวุ่นวายอยู่กับเรื่องส่วนตัวแต่เมื่อเขากลับมาอีกครั้งในปี 2008 เขาไม่ได้กลับมามือเปล่าแต่มาพร้อมกับการอัปเกรดเครื่องมือล่าเหยื่อชิ้นใหม่เขาตัดสินใจซื้อรถเก๋งหรูฮุนไดมาใช้สลับกับรถ SUV คันเดิมเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่และสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้ดูเป็นนักธุรกิจผู้มั่งคั่งที่น่าเชื่อถือยิ่งกว่าเดิมเขาเชื่อมั่นว่ารถเก๋งคันนี้จะช่วยให้เขาพรางตัวในเมืองใหญ่ได้อย่างแนบเนียนและมันก็ถูกนำมาใช้ประเดิมงานใหญ่ในช่วงปลายปีนั้นเองวันที่ 19 ธันวาคม ปี 2008 ในเมืองอันซานจังหวัดคยองกีบรรยากาศช่วงนั้นหนาวจัดจนลมพัดบาดผิวตามสไตล์หน้าหนาวของเกาหลีใต้นักศึกษาสาววัย 19 ปีคนหนึ่งที่ชื่อว่าอันยองอกเธอกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางกลับบ้านหลังจากเสร็จธุระในช่วงเย็นหญิงสาวอันได้เดินไปตามทางเท้าที่เธอคุ้นเคยเพื่อมุ่งหน้าไปรอรถเมล์กลับบ้านบรรยากาศรอบๆก็ดูเป็นปกติเหมือนทุกวันที่ผ่านมาเธอเดินก้มหน้าเดินเร็วๆเพื่อสู้กับลมหนาวที่พัดมาปะทะตัวอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่รู้เลยว่าในเงามืดแถวนั้นมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องและเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของเธออย่างใจเย็นจากในรถคันหนึ่งที่จอดซุ่มอยู่เมื่อเวลาล่วงเลยไปจนดึกดื่นแล้วเธอยังไม่ถึงบ้านครอบครัวของเธอเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเพราะปกติแล้วอันไม่ใช่คนที่จะไปไหนมาไหนโดยไม่บอกกล่าวหรือขาดการติดต่อนานขนาดนี้พ่อแม่พยายามโทรศัพท์หาเธอนับครั้งไม่ถ้วนแต่ก็ไม่มีคนรับสายจนกระทั่งโทรศัพท์ปิดเครื่องไปในที่สุด
ทำให้ทางบ้านตัดสินใจเข้าแจ้งความทันที เพราะลางสังหรณ์บอกว่าลูกสาวของเขาต้องเจอกับเรื่องร้ายแรงเข้าให้แล้ว เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุ พวกเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ และเริ่มกระจายกำลังลงพื้นที่เพื่อหาเบาะแสทันที สิ่งแรกที่ทำคือการไล่ตรวจเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่หญิงสาวอันน่าจะใช้เดินผ่านเพื่อไปยังป้ายรถเมล์ เบาะแสชิ้นสำคัญชิ้นแรกปรากฏขึ้นจากกล้องตัวหนึ่งที่ติดตั้งอยู่ใกล้ๆกับป้ายรถเมล์ในเขตคุนโพ ภาพในกล้องเผยให้เห็นว่าอันเดินมาถึงป้ายรถเมล์จริงๆในเวลาทุ่มเศษเธอยืนรอรถอยู่ตรงนั้นท่ามกลางความเงียบเหงาเพราะเป็นช่วงหัวค่ำที่ผู้คนเริ่มบางตาเนื่องจากอากาศที่หนาวจัดจนแทบไม่มีใครอยากออกมาเดินข้างนอกแต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจต้องรู้สึกหนักใจคือหลังจากที่เธอเดินพ้นมุมกล้องตรงป้ายรถเมล์นั้นไปแล้วเธอก็ไม่ได้ปรากฏตัวในกล้องวงจรปิดตัวถัดๆไปที่อยู่ตามเส้นทางเดินรถเมล์อีกเลยเจ้าหน้าที่พยายามตรวจสอบว่ามีรถคันไหนขับผ่านมาในช่วงเวลาที่คาดว่าเธอหายตัวไปบ้างแต่เนื่องจากตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเปลี่ยวแสงไฟข้างทางก็น้อยมากทำให้การระบุเลขทะเบียนหรือยี่ห้อรถที่วิ่งผ่านไปมาเป็นเรื่องที่ทำได้ยากลำบากเหลือเกินทุกอย่างดูเหมือนจะมืดแปดด้านไปหมดตั้งแต่วันแรกๆของการหาตัวเธอเวลาผ่านไปไม่นานหลังจากที่หญิงสาวอันหายตัวไปตำรวจก็ได้พบกับข้อมูลสำคัญที่เปลี่ยนแนวการสืบสวนไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อมีการแจ้งเตือนว่าบัตรเครดิตของอันถูกนำไปใช้ที่ตู้ ATM แห่งหนึ่งในเมืองอันซานซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เธอถูกพบเห็นเป็นครั้งสุดท้ายมากนักการที่บัตรของคนที่หายตัวไปถูกนำมาใช้ถอนเงินสดแบบนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนมากว่าหญิงสาวอันไม่ได้หลงทางหรือไปไหนด้วยความสมัครใจแต่น่าจะถูกลักพาตัวไปเพื่อชิงทรัพย์หรือเกิดเหตุร้ายที่รุนแรงกว่านั้นตำรวจเรียบประสานงานกับธนาคารเพื่อขอดูรายละเอียดการทำรายการพบว่ามีคนใช้บัตรของเธอถอนเงินออกไปเป็นจำนวนหลายแสนวอนโดยการถอนเงินเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาสั้นๆหลังจากที่เธอหายไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงการเคลื่อนไหวในบัญชีธนาคารครั้งนี้ถือเป็นความผิดพลาดเดียวที่คนร้ายทิ้งไว้ให้เห็นและเป็นเบาะแสที่จับต้องได้ชิ้นแรกในรอบหลายปีที่ตำรวจจะใช้ตามรอยปีศาจตนนี้เพราะที่ผ่านมาเหยื่อรายอื่นๆมักจะหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยและไม่มีการแตะต้องทรัพย์สินในรูปแบบที่ตรวจสอบได้ง่ายแบบนี้เลยเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนรีบเดินทางไปยังตู้ ATM ที่เกิดเหตุเพื่อขอดึงภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้ตรงตู้มาตรวจสอบโดยละเอียดและสิ่งที่พวกเขาเห็นในภาพก็ยืนยันว่าคนร้ายคนนี้ทำงานอย่างเป็นระบบและระมัดระวังตัวสูงมากภาพจากกล้องแสดงให้เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาที่ตู้ ATM เขาใส่หมวกแก๊ปสีเข้มเพื่อปิดบังใบหน้าส่วนบนและใช้หน้ากากปิดปากและจมูกเอาไว้อย่างมิดชิดจนแทบไม่เห็นหน้าเลยนอกจากนี้เขายังใส่ถุงมือเพื่อป้องกันการทิ้งรอยนิ้วมือไว้บนปุ่มกดหรือพื้นผิวของตู้ด้วยท่าทางของเขาดูใจเย็นและนิ่งมากเขาไม่ได้แสดงอาการลุกลี้ลุกลนเหมือนคนเพิ่งก่อเหตุร้ายมาเลยสักนิดเขาใช้เวลาอยู่ที่หน้าตู้เพียงไม่กี่นาทีเพื่อกดเงินตามจำนวนที่ต้องการก่อนจะเดินหายไปในความมืดของถนนด้านนอกอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่พยายามขยายภาพและปรับความชัดเจนเพื่อดูใบหน้าแต่ก็ทำได้ลำบากมากเพราะคนร้ายดูเหมือนจะรู้ตำแหน่งของกล้องเป็นอย่างดีและจงใจก้มหน้าหลบมุมกล้องอยู่เกือบตลอดเวลาอย่างไรก็ตามนี่คือครั้งแรกที่ตำรวจได้เห็นรูปร่างและพฤติกรรมของชายที่เชื่อว่าเป็นคนลักพาตัวหญิงสาวอันไปแม้ภาพจากกล้องจะเห็นหน้าไม่ชัดแต่สิ่งที่ตำรวจได้มาคือข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญอย่างเรื่องส่วนสูงรูปร่างและสไตล์การแต่งตัวของคนร้ายซึ่งมันเพียงพอที่จะทำให้ทีมสืบสวนเริ่มขีดเส้นวงกลมผู้ต้องสงสัยให้แคบลงได้บ้างพวกเขาเริ่มทำงานกันอย่างหนักโดยการออกตรวจค้นรถยนต์ทุกคันที่มีลักษณะใกล้เคียงกับที่เห็นในบริเวณใกล้ป้ายรถเมล์คืนนั้นพร้อมกับตรวจสอบประวัติอาชญากรที่มีพฤติกรรมชอบทำร้ายร่างกายหรือชิงทรัพย์ในพื้นที่อันซานและเมืองรอบๆทั้งหมดการหายตัวไปของอันกลายเป็นข่าวที่คนให้ความสนใจไปทั่วเพราะมันทำให้คดีเก่าๆที่มีผู้หญิงหายตัวไปบ่อยครั้งในช่วง2 ปีก่อนหน้านี้ถูกหยิบยกกลับมาพูดถึงอีกครั้งตำรวจเริ่มสงสัยอย่างหนักว่านี่อาจจะเป็นฝีมือของคนร้ายต่อเนื่องที่พวกเขากำลังควานหาตัวอยู่และการที่มันกล้าออกมากดเงินที่ตู้ ATM ท่ามกลางการตามหาของตำรวจแบบนี้แสดงว่าเขากำลังเริ่มย่ามใจและคิดว่าตัวเองฉลาดที่จะหลบหนีได้ตลอดไปการตามล่าเจ้าของเงาในกล้องวงจรปิดคนนี้จึงทวีความเข้มข้นขึ้นในทุกขณะ
ท่ามกลางความมืดมนของคดีที่ยังไขไม่ออกเวลาล่วงเลยมาจนถึงคืนส่งท้ายปีเก่า 31 ธันวาคม 2008 ในขณะที่ผู้คนทั่วประเทศกำลังเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ด้วยความสุข คังโฮซุนกลับไม่ได้หยุดพักจากความกระหายเลือดเขาใช้โอกาสในคืนเทศกาลนี้ออกไปหาเหยื่อรายใหม่ โดยแฝงตัวเข้าไปในงานเลี้ยงสังสรรค์แห่งหนึ่งที่มีผู้คนมากมายเขาใช้บุคลิกที่ดูเป็นมิตรและหน้าตาที่หล่อเหลาเข้าไปตีสนิทกับกลุ่มคนที่กำลังดื่มกินกันอย่างสนุกสนานหนึ่งในนั้นคือหญิงวัย 47 ปีที่ตกเป็นเป้าหมายใหม่ของเขาใช้คารมคมคายพูดคุยจนเธอยอมเปิดใจและยอมนั่งดื่มกับเขาจนดึกดื่นโดยมีเพื่อนร่วมวงนับ10 คนเป็นพยานรู้เห็นเหตุการณ์การพบกันของทั้งคู่ในคืนนั้นอย่างชัดเจนเมื่อปาร์ตี้เลิกราคังโฮซุนอาสาพาไปส่งหรือชวนไปดื่มต่อในที่ที่เงียบสงบกว่าเดิมเธอหลงเชื่อในภาพลักษณ์สุภาพบุรุษของเขาจึงยอมขึ้นรถเก๋งคันนั้นไปกับเขาทันทีที่ประตูรถปิดลงบรรยากาศแห่งความสุขก็เปลี่ยนเป็นความตึงเครียดเขาพาเธอขับรถวนเวียนออกไปนอกเมืองมุ่งหน้าไปยังเมืองชีฮึงซึ่งเป็นพื้นที่เปลี่ยวและมืดมิดเขาเริ่มแสดงท่าแท้ด้วยการพยายามล่วงละเมิดทางเพศและกักขังเธอไว้ในรถเหยื่อตกอยู่ในภาวะหวาดกลัวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับปีศาจในที่แคบๆเพียงลำพังเธอถูกขังอยู่อย่างนั้นนานกว่า6 ชั่วโมงท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บของคืนข้ามปีในช่วงเวลาวิกฤตนั่นเองคังโฮซุนจ้องมองเหยื่อด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคิดที่สับสนปกติแล้วเหยื่อที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้จะไม่มีทางรอดชีวิตกลับไปได้เพราะคติประจำใจของเขาคือการกำจัดพยานทิ้งเพื่อปิดปากแต่ในครั้งนี้มีบางอย่างที่ต่างออกไปความอำมหิตของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจอย่างรุนแรงเขาฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าก่อนหน้านี้เขาได้นั่งร่วมวงดื่มกับเหยื่อและเพื่อนของเธออีกหลายคนซึ่งทุกคนเห็นหน้าเขาอย่างชัดเจนและรู้ว่าเขาเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับเธอแถมยังมีประวัติการใช้โทรศัพท์ติดต่อกันที่ทิ้งร่องรอยเอาไว้อีกด้วยสมองอันชาญฉลาดของฆาตกรเริ่มประมวลผลความเสี่ยงอย่างรวดเร็วเขาตระหนักว่าการลงมือฆ่าเธอในคืนนี้เท่ากับยื่นหลักฐานมัดตัวให้ตำรวจโดยตรงถ้าเธอหายตัวไปหรือกลายเป็นศพตำรวจจะพุ่งเป้ามาที่เขาเป็นคนแรกอย่างแน่นอนและครั้งนี้เขาจะไม่มีทางดิ้นหลุดเหมือนคดีวางเพลิงเมื่อ3 ปีก่อนความกลัวที่จะถูกจับกุมมีอำนาจเหนือความกระหายเลือดในชั่วขณะนั้นเขาตัดสินใจอย่างไม่เต็มใจที่จะปล่อยเหยื่อรายนี้ให้รอดชีวิตไปในช่วงเช้ามืดของวันปีใหม่โดยที่เขาไม่ได้ทำร้ายเธอถึงชีวิตการปล่อยตัวครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเมตตาหรือสำนึกผิดแต่เป็นเพียงสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของสัตว์ร้ายที่รู้ว่ากรงขังกำลังรออยู่ข้างหน้าหากก้าวพลาดเพียงนิดเดียวเธอถูกปล่อยตัวลงจากรถด้วยความมึนงงและหวาดผวาเธอรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ในคืนที่ควรจะเป็นจุดจบของเธอส่วนคังโฮซุนก็รีบขับรถหนีหายไปในความมืดพร้อมกับความโล่งใจที่คิดว่าตัวเองรอดพ้นจากความเสี่ยงมาได้เขาเชื่อมั่นว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะช่วยรักษาความลับของเขาเอาไว้ได้ต่อไปในขณะที่คังโฮซุนยังคงลอยนวลและเพิ่งก่อเหตุรอดตัวมาได้อย่างหวุดหวิดในคืนปีใหม่ทั้งฝั่งตำรวจเองก็ไม่ได้หยุดพักและกำลังไล่ล่าเขาจากเบาะแสสำคัญที่ทิ้งไว้ในคดีของนักศึกษาสาวอันยองอกยังไม่ลดละหลังจากที่เงินถูกกดออกไปจากตู้ ATM ตำรวจก็รู้ทันทีว่านี่คือร่องรอยเดียวที่จะนำไปสู่ตัวคนร้ายได้พวกเขาเริ่มระดมกำลังไล่เช็คกล้องวงจรปิดทุกตัวที่ติดตั้งอยู่ตามเส้นทางรอบๆตู้ ATM นั้นอย่างละเอียดพวกเขาไม่ได้ดูแค่ช่วงเวลาที่เงินถูกถอนออกไปเท่านั้นแต่ยังไล่ดูย้อนกลับไปหลายชั่วโมงก่อนหน้าและหลังจากนั้นด้วยเพื่อจะดูว่ามีใครหรือรถคันไหนที่มีพฤติกรรมน่าสงสัยขับวนเวียนอยู่แถวนั้นบ้างพวกเขาต้องประสานงานกับร้านค้าและเจ้าของตึกแถวนั้นเพื่อขอดึงข้อมูลออกมาให้ได้มากที่สุดบรรยากาศในห้องสืบสวนที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดทุกคนหวังว่าจะเจออะไรบางอย่างที่หลุดรอดสายตาไปในตอนแรกความพยายามของพวกเขาเริ่มเห็นผลเมื่อกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งที่อยู่ห่างจากตู้ ATM ไปไม่ไกลนักจับภาพรถเก๋งสีดำคันใหญ่คันหนึ่งขับผ่านไปได้ในช่วงเวลาที่เงินถูกถอนออกไปพอดีรถคันนี้ดูโดดเด่นออกมาจากรถคันอื่นๆเพราะมันขับด้วยความเร็วและพยายามจะหลบมุมกล้องในบางจุด
ตำรวจลองซูมภาพเข้าไปเพื่อจะมองหาป้ายทะเบียนแต่ก็พบว่ามันยากมากเพราะแสงไฟจากไฟหน้ารถคันนั้นมันสว่างจนทำให้กล้องพร่ามัวเห็นเพียงแค่รูปทรงรถที่เป็นสีเข้มและขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่ารถทั่วไปทีมสืบสวนเริ่มเอาภาพจากกล้องตัวอื่นๆมาเทียบเคียงกันเพื่อหาทิศทางที่รถคันนี้ขับไปพวกเขาพบว่ารถคันนี้ขับหายเข้าไปในเงามืดของถนนเส้นที่มุ่งหน้าออกนอกเมืองซึ่งเป็นเส้นทางที่เปลี่ยวและไม่ค่อยมีกล้องวงจรปิดตัวอื่นติดตั้งอยู่แล้วข้อมูลนี้ทำให้ตำรวจมั่นใจมากขึ้นว่ารถคันนี้ต้องเกี่ยวข้องกับคนร้ายแน่นอนพวกเขาจึงเปลี่ยนเป้าหมายจากการตามหาคนเดินเท้ามาเป็นการไล่ล่ารถต้องสงสัยคันนี้แทนพอรู้ว่ารถเป้าหมายคือรถเก๋งสีดำงานที่รออยู่ข้างหน้าก็หนักหนาสาหัสกว่าเดิมมากเพราะจากการตรวจสอบทะเบียนรถรุ่นนี้ที่มีสีและขนาดใกล้เคียงกันในพื้นที่เมืองอันซานและจังหวัดใกล้เคียงพบว่ามีรถที่เข้าขายมากกว่า1,000 คันตำรวจต้องทำงานอย่างหนักเพื่อคัดกรองรายชื่อเจ้าของรถเหล่านั้นออกมาทีละคนพวกเขาต้องส่งทีมงานออกไปตรวจสอบตามบ้านและลานจอดรถเพื่อดูว่ามีรถคันไหนที่มีรอยขีดข่วนหรือร่องรอยที่น่าสงสัยบ้างไหมข้อมูลจากกรมการขนส่งถูกดึงออกมาใช้ทั้งหมดพวกเขาต้องโทรศัพท์เช็คประวัติและตรวจสอบที่อยู่ปัจจุบันของเจ้าของรถแต่ละรายบางคนก็ขายรถไปแล้วบางคนก็อยู่ต่างจังหวัดในช่วงที่เกิดเหตุทำให้รายชื่อค่อยๆถูกตัดออกไปทีละชื่อแต่ถึงอย่างนั้นจำนวนรถที่ยังเหลืออยู่ก็ยังเยอะจนน่าปวดหัวทีมสืบสวนรู้ดีว่าถ้ายังใช้วิธีไล่เช็คแบบสุ่มไปเรื่อยๆแบบนี้พวกเขาอาจจะไม่มีวันตามตัวคนร้ายได้ทันเวลาเพื่อให้บีบวงให้แคบลงสารวัตรที่คุมคดีนี้เลยสั่งให้ทีมงานลองเอาแผนกประวัติอาชญากรรมเข้ามาช่วยโดยเน้นไปที่เจ้าของรถที่มีประวัติเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเพศหรือเคยทำร้ายผู้หญิงมาก่อนเพราะรูปแบบการหายตัวไปของเหยื่อหลายรายที่ผ่านมามันบ่งบอกชัดเจนว่าคนร้ายมีพฤติกรรมล่าเหยื่อเพื่อสนองความต้องการบางอย่างตำรวจเริ่มเอาชื่อเจ้าของรถต้องสงสัยที่มีอยู่เป็นพันชื่อมาไล่เทียบกับฐานข้อมูลอาชญากรพวกเขาคัดชื่อคนที่มีคดีติดตัวออกมาได้กลุ่มหนึ่งซึ่งคนกลุ่มนี้จะมีประวัติความรุนแรงและมีแนวโน้มที่จะทำผิดซ้ำอีกเจ้าหน้าที่เริ่มลงพื้นที่ไปสุ่มดูพฤติกรรมของคนเหล่านี้แบบเงียบๆเพื่อดูว่าใครมีท่าทีพิรุธหรือมีตารางเวลาการใช้ชีวิตที่ผิดปกติบ้างไหมพวกเขาต้องระวังไม่ให้ผู้ต้องสงสัยรู้ตัวเพราะถ้าคนร้ายรู้ว่าตำรวจกำลังตามล่าอยู่มันอาจจะทำลายหลักฐานสำคัญหรือหนีหายไปได้ง่ายๆบรรยากาศในการทำงานเริ่มเปลี่ยนจากความสับสนมาเป็นการจดจ่อที่ตัวบุคคลมากขึ้นทุกคนรู้สึกได้ว่าพวกเขากำลังขยับเข้าใกล้ตัวจริงของปีศาจรายนี้เข้าไปทุกทีท่ามกลางรายชื่อมากมายที่ถูกตรวจสอบในที่สุดชื่อของคังโฮซุนก็เด้งขึ้นมาในระบบและถูกขีดเส้นใต้ไว้เป็นพิเศษเขาเป็นชายวัย38 ปีที่มีประวัติที่ทำให้ตำรวจต้องหยุดอ่านอย่างละเอียดเพราะเขาเป็นเจ้าของรถเก๋งสีดำที่ตรงกับลักษณะรถที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้และที่พักของเขาก็ตั้งอยู่ในจุดที่เชื่อมโยงกับเส้นทางที่เหยื่อหายตัวไปหลายคนพอดีเมื่อตำรวจขุดลึกลงไปในประวัติส่วนตัวก็พบเรื่องที่น่าตกใจว่าเขาเคยเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านเมื่อปี 2005 ที่ทำให้ภรรยาและแม่ยายของเขาเสียชีวิตซึ่งตอนนั้นเขาได้เงินประกันจำนวนมหาศาลไปประกอบอาชีพทำฟาร์มสุนัขแม้ตอนนั้นเขาจะรอดพ้นข้อหามาได้แต่ตำรวจก็ยังรู้สึกติดใจในพฤติกรรมของเขานอกจากนี้เขายังมีหน้าตาที่ดูดีและบุคลิกที่ดูเป็นมิตรซึ่งขัดกับประวัติที่มีเรื่องราวรุนแรงแฝงอยู่บ่อยครั้งเมื่อดูจากข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ชื่อของเขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งในทันทีทีมสืบสวนไม่รอช้าพวกเขาเรียบวางแผนเพื่อเตรียมเข้าประชิดตัวชายคนนี้โดยหวังว่าเขาจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะมาตอบคำถามว่าผู้หญิงที่หายไปทั้งหมดนั้นไปอยู่ที่ไหนเช้าวันที่ 24 มกราคม 2009 หลังจากที่ตำรวจไล่เช็คกล้องวงจรปิดจนเห็นเลขทะเบียนรถเก๋งสีดำที่ดูน่าสงสัยเหล่าพนักงานสอบสวนก็มุ่งหน้าไปยังฟาร์มสุนัขในเมืองซูวอนทันทีที่นั่นคือที่ทำงานและที่พักของคังโฮซุนชายที่ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญที่สุดในคดีตำรวจขับรถลัดเลาะเข้าไปในเขตชนบทที่ค่อนข้างเงียบเหงาและห่างไกลจากบ้านเรือนคนอื่นจนกระทั่งเห็นฟาร์มเลี้ยงสุนัขตั้งอยู่โดดเดี่ยวท่ามกลางทุ่งกว้างบรรยากาศรอบๆฟาร์มเต็มไปด้วยเสียงเห่าของสุนัขหลายสิบตัวที่เขาเลี้ยงไว้ขายตำรวจหยุดรถแล้วเดินเข้าไปข้างใน
สายตามองสำรวจไปทั่วบริเวณที่ดูรกร้างและเต็มไปด้วยกรงเหล็กที่มีสุนัขสายพันธุ์ต่างๆจ้องมองมาพวกเขาหวังว่าการมาครั้งนี้จะได้คำตอบเกี่ยวกับนักศึกษาสาวที่หายตัวไปตำรวจเริ่มกระจายกำลังกันออกไปดูรอบๆเพื่อหาเบาะแสเบื้องต้นก่อนจะเดินไปที่กระท่อมไม้ซึ่งใช้เป็นที่พักเพื่อเรียกตัวเจ้าของฟาร์มออกมาพูดคุยพวกเขาเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะรุนแรงแต่สิ่งที่เจอข้างในกลับไม่ใช่ภาพที่เขาจินตนาการไว้เลยแม้แต่นิดเดียวคังโฮซุนก็เดินออกมาจากด้านในกระท่อมพักอาศัยเขาไม่ได้มีท่าทีตื่นตกใจที่เห็นตำรวจบุกมาถึงบ้านเขากลับเดินออกมาด้วยท่าทางที่นิ่งสงบมากจนตำรวจต้องแปลกใจเขาใส่เสื้อผ้าชุดทำงานที่เปื้อนฝุ่นหน้าตาของเขาดูเกลี้ยงเกลาผิวพรรณดีและยังส่งยิ้มให้ตำรวจอย่างเป็นมิตรเหมือนคนปกติที่กำลังทักทายแขกที่มาเยี่ยมบ้านเขาดูเป็นผู้ชายที่ดูดีจนยากจะเชื่อว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นเขาเชิญให้ตำรวจเข้ามาคุยกันในห้องพักด้วยน้ำเสียงที่สุภาพและดูใจเย็นจนน่าเหลือเชื่อและเขาก็ถามไถ่ว่ามีธุระอะไรให้ช่วยไหมตำรวจหลายคนที่อยู่ตรงนั้นแอบคิดในใจว่าคนหน้าตาดีและดูภูมิฐานแบบนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีลักพาตัวหรือฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมที่เกิดขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาได้เลยเขาทำตัวเหมือนพลเมืองดีที่พร้อมจะให้ความร่วมมือทุกอย่างและแสดงท่าทางว่าเขายินดีที่จะตอบทุกคำถามเพื่อให้ตำรวจสบายใจเมื่อตำรวจเริ่มเปิดประเด็นถามถึงคืนที่นักศึกษาสาวหายตัวไปในย่านอันซานคังโฮซุนก็ตอบคำถามด้วยท่าทีที่ดูผ่อนคลายและเป็นธรรมชาติมากเขาบอกกับตำรวจตรงๆว่าคืนนั้นเขาจำได้แม่นว่าเขาทำอะไรอยู่บ้างเขาอ้างว่าวันนั้นเขาทำงานหนักในฟาร์มมาทั้งวันจนรู้สึกเพลียมากพอตกค่ำเขาก็กลับมาที่ฟาร์มจัดการให้อาหารหมาเสร็จก็กินข้าวคนเดียวแล้วก็เข้านอนตั้งแต่มืดเพราะต้องตื่นแต่เช้ามืดมาทำงานต่อเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขับรถออกไปไหนเลยและไม่มีใครมาหาเขาที่ฟาร์มในคืนนั้นด้วยเขาเล่าเรื่องราวออกมาเป็นฉากๆทุกอย่างที่เขาพูดมามันดูสมเหตุสมผลไปหมดเขาไม่มีท่าทีตะกุกตะกักหรือนึกย้อนอดีตนานเกินไปเหมือนคนที่กำลังพยายามแต่งเรื่องโกหกสดๆเขาจ้องตาตำรวจขณะพูดด้วยสายตาที่ดูซื่อๆเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ปิดบังความจริงและยังย้ำอีกว่าถ้าตำรวจอยากรู้อะไรเพิ่มเขาก็พร้อมจะบอกทุกอย่างเพื่อให้คดีมันคลี่คลายโดยเร็วที่สุดถึงแม้คำพูดและท่าทางของเขาจะดูสมบูรณ์แบบไร้ที่ติแต่สายตาของตำรวจสืบสวนที่ผ่านคดีมาเยอะกลับเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ดูผิดปกติและไม่เป็นธรรมชาติเอาเสียเลยเขาเลือกใช้คำที่ประหยัดและตรงประเด็นจนดูเหมือนคนที่มีการซักซ้อมคำตอบมาล่วงหน้ามากกว่าการพูดคุยแบบทั่วๆไปนอกจากนี้เขายังนิ่งเฉยจนน่าประหลาดใจเพราะเขาไม่ได้แสดงความสงสัยใคร่รู้เลยว่าทำไมตำรวจถึงต้องสงสัยเขาหรือมีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้นในพื้นที่ที่เขาอยู่ซึ่งปกติแล้วคนทั่วไปที่บริสุทธิ์มักจะถามซักไซด้วยความตกใจหรือกระวนกระวายใจบ้างแต่นี่เขากลับนิ่งและทำเพียงแค่ตอบสิ่งที่ถามเท่านั้นตำรวจสังเกตเห็นว่าเวลาเขาตอบคำถามเขาจะแอบลอบสังเกตปฏิกิริยาของตำรวจอยู่ตลอดเวลาว่าเชื่อในสิ่งที่เขากำลังพูดไหมท่าทางที่พยายามจะทำตัวเป็นคนดีและดูนิ่งสนิทจนเกินไปนั้นเริ่มทำให้พนักงานสอบสวนรู้สึกว่าภายใต้ใบหน้าที่ดูใจดีนี้อาจจะมีความลับที่ดำมืดและน่ากลัวซ่อนอยู่ในช่วงสุดท้ายของการพูดคุยในวันนั้นตำรวจตัดสินใจขออนุญาตตรวจรถเก๋งสีดำของเขาที่จอดเด่นอยู่ใกล้ๆกับกรงสุนัขคังโฮซุนพยักหน้าตกลงทันทีเขาเดินกลับเข้าไปในห้องแล้วหยิบกุญแจรถมายื่นให้ตำรวจด้วยความมั่นใจเพราะเขารู้ดีอยู่แก่ใจว่าก่อนหน้านี้เขาได้ใช้เวลาอย่างยาวนานในการทำความสะอาดรถคันนี้จนแทบจะเรียกได้ว่าสะอาดเอี่ยมทุกซอกทุกมุมแล้วเขาเช็ดคราบเลือดและทำลายหลักฐานทุกอย่างที่อาจจะโยงมาถึงเขาไปจนหมดเกลี้ยงแล้วในความคิดของเขายอมปล่อยให้ตำรวจค้นทั้งเบาะหน้าเบาะหลังป้ายพรมและแม้แต่ในช่องเก็บของท้ายรถอย่างละเอียดเขาเชื่อมั่นในความละเอียดรอบคอบของตัวเองมากว่าต่อให้ตำรวจจะเก่งแค่ไหนหรือใช้เครื่องมืออะไรก็ไม่มีทางที่จะเจอเศษเสี้ยวความผิดของเขาที่เขาตั้งใจลบเลือนมันออกไปในรถคันนี้แน่นอนรถเก๋งสีดำของคังโฮซุนที่ตำรวจยึดมาได้นั้นถ้ามองด้วยตาเปล่ามันดูสะอาดจนแทบจะเรียกได้ว่าใหม่เอี่ยมเลยทีเดียวเขาเช็ดถูจำความสะอาดมันอย่างดีเหมือนคนที่รักรถมากแต่ตำรวจนิติวิทยาศาสตร์เขารู้ทันว่าความสะอาดพวกนี้มันอาจจะเป็นแค่เปลือกนอกที่ใช้บังตา
พวกเขาขับรถคันนี้เข้าไปในห้องตรวจที่มืดสนิทจนมองไม่เห็น แล้วก็เริ่มใช้กระบอกฉีดสารเคมีลูมินอลไปทั่วทุกซอกทุกมุมของห้องโดยสาร น้ำยาพวกนี้มันจะทำปฏิกิริยากับธาตุเหล็กในเลือดจนเกิดแสงเรืองๆขึ้นมาตำรวจค่อยๆฉีดไปตามพรมตามรอยตะเข็บเบาะและแผงประตูอย่างใจเย็นในความมืดมิดนั้นเองจู่ๆก็มีแสงสีฟ้าจางๆค่อยๆปรากฏขึ้นมาตามจุดต่างๆทั่วรถมันเป็นจุดที่บอกชัดเจนว่าเคยมีเลือดเปื้อนอยู่ตรงนี้แสงสีฟ้าพวกนั้นมันฟ้องว่าคังโฮซุนพยายามขัดล้างคราบเลือดออกไปหลายครั้งแต่วิทยาศาสตร์มันยังคงทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้ตำรวจได้เห็นทีมนิติวิทยาศาสตร์ยังไม่หยุดแค่นั้นพวกเขาตัดสินใจรื้อรถคันนี้ออกมาเป็นชิ้นๆเพราะรู้ว่าถ้ามีการฆ่าหรือขนศพจริงๆเลือดมันต้องไหลซึมลงไปในที่ที่ล้างไม่ถึงแน่ๆพวกเขาถอดเบาะนั่งฝั่งคนขับและเบาะหลังออกมาทีละตัวแล้วก็พบเข้ากับหลักฐานชิ้นสำคัญเป็นหยดเลือดเล็กๆที่แห้งกรังติดอยู่ตรงใต้เบาะและตามซอกหลืบของพรมรถที่เครื่องดูดฝุ่นเข้าไม่ถึงนอกจากนี้พอลองไปเปิดตรวจดูตรงห้องเก็บของท้ายรถพวกเขาก็เจอคราบเลือดขนาดใหญ่ที่ถูกเช็ดจนจางแต่ก็ยังฝังแน่นอยู่ในเส้นใยของพรมรองพื้นทุกจุดที่เจอเลือดตำรวจจะใช้ไม้พันสำลีค่อยๆป้ายเก็บตัวอย่างออกมาอย่างระมัดระวังที่สุดพวกเขาทำงานแข่งกับเวลาและต้องละเอียดรอบคอบมากเพราะรู้ว่ารอยเลือดพวกนี้แหละที่จะเป็นพยานปากเอกที่คังโฮซุนไม่มีวันปฏิเสธได้พอเรียกคังโฮซุนมาถามเรื่องรอยเลือดที่เจอในรถเขากลับทำหน้าตายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาตอบคำถามด้วยน้ำเสียงนิ่งๆว่ารอยเลือดพวกนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกเขาบอกกับตำรวจว่าเขาทำฟาร์มหมาเลี้ยงหมาขายอยู่หลายที่ในวันๆหนึ่งเขาก็ต้องอุ้มหมาขึ้นรถลงรถอยู่บ่อยๆบางทีหมามันกัดกันจนเลือดสาดหรือบางตัวก็บาดเจ็บจากการทำงานในฟาร์มเขาก็แค่เอาพวกมันขึ้นรถไปหาหมอหรือย้ายไปที่อื่นเลือดที่ตำรวจเจอมันก็แค่เลือดหมาพวกนั้นแหละเขาพยายามทำให้เรื่องมันดูเป็นเรื่องปกติที่สุดแถมยังบอกอีกว่าตำรวจคงจะคิดมากไปเองที่พยายามจะยัดเยียดคดีให้เขาเพียงเพราะรอยเลือดแค่ไม่กี่หยดท่าทางที่ดูมั่นอกมั่นใจของเขาตอนนั้นทำให้ตำรวจหลายคนถึงกับอึ้งเพราะเขาสามารถแต่งเรื่องขึ้นมาได้แนบเนียนและดูไม่สะทกสะท้านเหมือนกับเขาเตรียมคำพูดพวกนี้มาเพื่อรอรับรือกับตำรวจอยู่แล้วแต่สุดท้ายเทคโนโลยีก็ลากความจริงออกมาจนได้หลังจากที่ตำรวจส่งตัวอย่างเลือดไปตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดไม่กี่วันต่อมาผลตรวจ DNA ก็ถูกส่งกลับมาซึ่งมันทำลายคำโกหกเรื่องเลือดหมาของเขาผลตรวจยืนยันชัดเจนว่าเลือดที่เจอในรถนั้นเป็นเลือดมนุษย์และหลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดที่มัดตัวเขาจนดิ้นไม่หลุดก็คือเสื้อแจ็คเก็ตที่ตำรวจค้นเจอซุกซ่อนอยู่ในรถอีกคันของเขาบนเสื้อตัวนั้นมีรอยเปื้อนเล็กๆที่ตาเปล่าแทบมองไม่เห็นแต่เมื่อนำไปตรวจ DNA กลับพบว่ามันตรงกับนางคิมแม่บ้านวัย 48 ปีที่หายตัวไปก่อนหน้านี้ในเดือนพฤศจิกายนปี 2008 หลักฐานชิ้นนี้คือสิ่งที่ยืนยันว่าคังโฮซุนไม่ใช่แค่คนขับรถผ่านทางแต่เขาคือฆาตกรตัวจริงที่ลงมือสังหารเหยื่อหลายรายข้อมูลนี้ทำให้ทีมสืบสวนถึงกับขนลุกเพราะมันไม่ได้มีแค่คนเดียวแต่มันหมายถึงชีวิตของคนอีกหลายคนที่ต้องมาจบลงด้วยฝีมือของชายคนนี้เมื่อได้หลักฐานเด็ดขาดแบบนี้แล้วตำรวจชุดสืบสวนก็ไม่รอช้าอีกต่อไปพวกเขารีบรวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วยื่นขอหมายจับจากศาลทันทีในข้อหาฆ่าคนตายและลักพาตัวเช้าตรู่วันนั้นกำลังตำรวจบุกไปถึงที่พักของคังโฮซุนในขณะที่เขายังไม่ทันได้ตั้งตัวพอเขาเปิดประตูออกมาเจอตำรวจพร้อมหมายจับเขาก็ดูเหมือนจะรู้ซึ้งถึงชะตากรรมของเขาดีท่าทางที่ดูมั่นใจและกวนประสาทเมื่อไม่กี่วันก่อนหายไปหมดสิ้นเขายืนนิ่งยอมให้ตำรวจใส่กุญแจมือโดยไม่มีการขัดขืนเพื่อนบ้านที่ออกมาดูเหตุการณ์ต่างก็พากันตกตะลึงเพราะไม่มีใครเชื่อว่าหนุ่มโสดนิสัยดีที่ชอบยิ้มแย้มให้คนอื่นๆจะกลายเป็นคนร้ายที่ตำรวจตามหากันทั้งเมืองคังโฮซุนถูกคุมตัวขึ้นรถตำรวจไปที่โรงพักท่ามกลางวงล้อมของเจ้าหน้าที่อย่างหนาแน่นซึ่งนี่คือจุดสิ้นสุดของอิสรภาพของเขาและตอนนี้ถึงเวลาที่เขาจะต้องเผชิญหน้ากับความผิดที่เขาได้ทำไว้หลังจากที่ตำรวจควบคุมตัวคังโฮซุนเข้ามาที่ห้องสอบสวนเขาก็ยังคงวางท่าทางใจดีสู้เสือและนั่งนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อตำรวจเริ่มถามคำถามเกี่ยวกับคดีการหายตัวไปของนักศึกษาสาวที่อันซานเขาก็แค่ส่ายหัวแล้วบอกปัดไปเรื่อยๆเขาพยายามพูดจาให้ดูเหมือนว่าตัวเองเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาที่ทำงานหนักเลี้ยงครอบครัวและไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
คำพูดของเขาฟังดูราบเรียบและมีความเป็นธรรมชาติสูงมากจนถ้าคนไม่รู้เบื้องหลังอาจจะเชื่อไปแล้วว่าเขาบริสุทธิ์จริงๆเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่ตำรวจหยิบยกขึ้นมาอ้างว่าเขาเป็นคนลักพาตัวเหยื่อโดยยืนยันว่าในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเขาแค่ใช้ชีวิตตามปกติและไม่ได้ขับรถไปแถวนั้นเลยเขาใช้ความนิ่งเข้าข่มตำรวจและพยายามทำให้การสืบสวนดูเหมือนเป็นการจับแพะเพื่อให้ตำรวจรู้สึกลังเลในข้อมูลที่มีอยู่ตำรวจเห็นท่าทีที่นิ่งเฉยของเขาแล้วก็รู้ทันทีว่าการพูดคุยแบบธรรมดาคงจะไม่ได้ผลพวกเขาจึงตัดสินใจงัดไม้ตายที่เป็นหลักฐานมัดตัวมาวางไว้บนโต๊ะตรงหน้าเขาภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจรวบรวมมาได้ถูกเปิดขึ้นมาให้เขาเห็นชัดๆว่ารถของเขาขับผ่านจุดที่เหยื่อหายตัวไปในเวลาที่สอดคล้องกันรวมไปถึงภาพที่เขาแวะกดเงินจากตู้ ATM โดยใช้บัตรของเหยื่อด้วยนอกจากภาพถ่ายแล้วตำรวจยังโชว์ผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ได้จากคราบเลือดในรถและรอยเปื้อนบนเสื้อแจ็คเก็ตซึ่งผลตรวจ DNA นั้นยืนยันชัดเจนว่ามันตรงกับเลือดของเหยื่อที่หายตัวไปตำรวจชี้ให้เห็นว่าร่องรอยพวกนี้มันโกหกไม่ได้และต่อให้เขาจะพยายามแต่งเรื่องเก่งแค่ไหนแต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์พวกนี้คือสิ่งที่มัดตัวเขาไว้จนดิ้นไม่หลุดคังโฮซุนจ้องมองเอกสารและรูปภาพเหล่านั้นด้วยแววตาที่เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเห็นว่าคังโฮซุนยังคงนิ่งเงียบและพยายามเล่นเกมจิตวิทยาด้วยการไม่ยอมปริปากแม้จะจนมุมด้วยหลักฐานตำรวจจึงตัดสินใจงัดไม้ตายสุดท้ายออกมาด้วยการดึงตัวควอนอิวยงโปรไฟเลอร์มือหนึ่งของเกาหลีใต้เข้ามาร่วมทีมสอบสวนควอนอิวยงไม่ได้ใช้วิธีตะคอกกดดันเหมือนตำรวจคนอื่นแต่เขาเลือกที่จะนั่งคุยด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบและจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของฆาตกรเขาอ่านเกมทะลุปรุโปร่งว่าภายใต้ท่าทีที่ดูใจเย็นนั้นคังโฮซุนเป็นพวกหลงตัวเองและมีอีโก้สูงเขาเสพติดความรู้สึกของการเป็นผู้ควบคุมชะตาชีวิตคนอื่นดังนั้นการที่ตำรวจพยายามไล่ต้อนเขายิ่งทำให้เขารู้สึกสนุกและอยากเอาชนะด้วยการปิดปากเงียบเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาเหนือกว่าและไม่มีใครสามารถบังคับให้เขาพูดได้ควอนอิวยงจึงเปลี่ยนกลยุทธ์มาเป็นการท้าทายเขาเริ่มพูดจาดูถูกความฉลาดของคังโฮซุนในเชิงจิตวิทยาโดยบอกว่าการกระทำของเขาดูเหมือนมือสมัครเล่นที่ขาดความรอบคอบและตำรวจก็รู้ทันแผนตื้นๆของเขาหมดแล้วคำพูดเหล่านี้ไปกระตุกต่อมความหยิ่งยโสของคังโฮซุนอย่างจังเขาเริ่มแสดงอาการหงุดหงิดที่ถูกมองข้ามความอัจฉริยะในการก่ออาชญากรรมของตัวเองควอนอิวยงสังเกตเห็นรอยร้าวในกำแพงจิตใจนั้นจึงรีบซ้ำเติมด้วยการบอกว่าถ้าคุณไม่พูดตอนนี้คนอื่นก็จะเขียนเรื่องราวของคุณในแบบที่เขาอยากเขียนและคุณจะกลายเป็นแค่ฆาตกรกระจอกในหน้าประวัติศาสตร์ประโยคนี้คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คังโฮซุนยอมลดกำแพงลงเพราะสำหรับเขาแล้วการยอมสารภาพด้วยตัวเองเพื่อประกาศศักดาความโหดยังดีกว่าการถูกคนอื่นตราหน้าว่าไอ้ขี้แพ้ที่ไม่กล้ายอมรับความจริงเขาก็เงยหน้าขึ้นมามองตำรวจด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปแล้วก็ขอดูดบุหรี่สักมวนก่อนจะเริ่มพูดอะไรต่อเขาเริ่มสารภาพออกมาคำแรกว่าเขาเป็นคนปลิดชีพนักศึกษาสาวที่ย่านอันซานจริงๆโดยเล่ารายละเอียดว่าเขาขับรถไปรับเธอที่ป้ายรถเมล์แล้วล่อลวงเธอขึ้นรถมาก่อนจะลงมือทำร้ายเธอในรถและนำศพไปฝังไว้ในที่ลับตาคนแต่เขายังคงเล่นแง่โดยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเพียงครั้งแรกที่เขาทำแบบนี้เขาพยายามอ้างว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบและความผิดพลาดที่เขาไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นคังโฮซุนเล่าถึงขั้นตอนที่เขาพยายามซ่อนหลักฐานและทำลายร่องรอยด้วยน้ำเสียงที่ดูเหมือนจะสำนึกผิดแต่ในขณะเดียวกันเขาก็พยายามทำให้ตัวเองดูเป็นอาชญากรหน้าใหม่ที่เพิ่งหลงผิดทำลงไปเพราะคุมตัวเองไม่ได้เขาบอกว่าเขารู้สึกกลัวมากหลังจากที่ทำเรื่องนั้นลงไปและนั่นคือสาเหตุที่เขาต้องโกหกในตอนแรกเพื่อปกป้องตัวเองและครอบครัวแต่ตำรวจที่ฟังอยู่รู้ดีว่าคำสารภาพเรื่องการทำครั้งแรกนั้นมันฟังดูไม่สมเหตุสมผลเลยเมื่อดูจากความเยือกเย็นในการกำจัดศพที่เขาเล่ามาเมื่อเขาเริ่มเปิดปากเรื่องเหยื่อรายล่าสุดแล้วตำรวจก็ไม่ปล่อยให้เขามีโอกาสตั้งตัวใหม่และเริ่มรุกไล่ถึงเหยื่อรายอื่นๆทันทีตำรวจยกรายชื่อของผู้หญิงอีกหลายคนที่หายตัวไปในจังหวัดเคียงกีในช่วงหลายปีที่ผ่านมาขึ้นมาถามจี้เขาทีละคน
พวกเขาบอกกับคังโฮซุนว่าไม่มีทางที่คนอย่างเขาจะลงมือได้คล่องแคล่วขนาดนี้ถ้าเพิ่งทำเป็นครั้งแรกและร่องรอยการหายตัวไปของคนอื่นมันก็เป็นรูปแบบเดียวกับคดีที่เขาเพิ่งยอมรับตำรวจเอาภาพถ่ายของเหยื่อที่เหลือมากางให้เขาดูแล้วถามซ้ำๆว่าคนพวกนี้ไปอยู่ที่ไหนเขาฆ่าพวกเขาแล้วเอาไปฝังไว้ที่ไหนบ้างความกดดันในห้องพุ่งถึงขีดสุดเมื่อตำรวจบอกเขาว่าตอนนี้ความจริงเริ่มปรากฏออกมาแล้วและการที่เขายอมรับแค่รายเดียวมันไม่ได้ช่วยให้เขารอดพ้นจากโทษหนักได้คังโฮซุนเริ่มมีสีหน้าเคร่งเครียดและแสดงอาการลุกลี้ลุกลนออกมาให้เห็นเป็นครั้งแรกเพราะเขารู้แล้วว่าตำรวจไม่ได้มุ่งเป้าไปที่แค่คดีเดียวแต่พวกเขากำลังสาวไส้ไปถึงความลับดำมืดที่เขาซ่อนไว้มาตลอดหลายปีในที่สุดกำแพงแห่งคำโกหกก็พังทลายลงคังโฮซุนก้มหน้ายอมรับสารภาพถึงเหยื่อรายอื่นๆที่เหลือด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาจนหน้าขนลุกเมื่อตำรวจถามย้ำถึงแรงจูงใจที่แท้จริงว่าทำไมเขาถึงลงมือฆ่าคนได้อย่างเลือดเย็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาเงยหน้าขึ้นมาตอบด้วยแววตาที่ว่างเปล่าว่าจุดเริ่มต้นความอำมหิตของเขามาจากการเลี้ยงสุนัขเขาบอกว่าการฆ่าสุนัขทำให้ผมรู้สึกเฉยชาต่อการฆ่าและผมไม่สามารถยับยั้งแรงขับที่จะฆ่าได้อีกต่อไปคำตอบนั้นทำให้ตำรวจในห้องถึงกับสะอึกเพราะมันยืนยันได้ชัดเจนว่าชายตรงหน้าไม่ใช่แค่ฆาตกรชั่ววูบแต่เป็นปีศาจที่เสพติดความตายไปแล้วจริงๆคังโฮซุนเริ่มเล่ารายละเอียดของเหยื่อแต่ละคนที่เขาลงมือทำร้ายมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาไม่ได้แค่บอกว่าฆ่าใครบ้างแต่เขาบอกพิกัดที่เขาเอาศพไปซ่อนไว้ทีละจุดรวมทั้งหมดแค่7รายที่เขายอมเปิดปากออกมาในตอนนั้นตำรวจที่นั่งฟังอยู่ถึงกับอึ้งเพราะไม่คิดว่าเขาจะเก็บความลับที่น่ากลัวไว้ได้เยอะขนาดนี้เขาเขียนแผนที่คร่าวๆลงบนกระดาษบอกจุดสังเกตตามเนินเขาและทุ่งหญ้าแถวๆเมืองซูวอนและอันซานที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดีตำรวจรีบจดรายละเอียดทุกอย่างเพื่อเตรียมตัวลงพื้นที่จริงในวันรุ่งขึ้นเพราะพวกเขาต้องการพิสูจน์ให้ได้ว่าสิ่งที่ปีศาจหน้าหยกคนนี้พูดเป็นเรื่องจริงทั้งหมดหรือไม่วันต่อมาตำรวจรีบพาตัวคังโฮซุนออกจากที่คุมขังมุ่งหน้าไปยังจุดที่เขาบอกว่าฝังศพเอาไว้เขาถูกสวมกุญแจมือและใส่เสื้อฮูดดี้หนาๆปิดบังใบหน้าเอาไว้ท่ามกลางวงล้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มากันเต็มพื้นที่เขาพาเดินลัดเลาะไปตามเนินเขาที่รกและทุ่งหญ้าสูงท่วมหัวแถวเมืองซูวอนและอันซานเขาเดินนำหน้าไปพอถึงจุดหนึ่งเขาก็จะหยุดเดินแล้วใช้เท้าชี้ลงไปที่พื้นดินพร้อมกับบอกว่าตรงนี้แหละที่เขาขุดหลุมฝังร่างของเหยื่อแต่ละคนเอาไว้บางจุดอยู่ห่างจากถนนใหญ่ที่รถวิ่งผ่านไปมาไม่กี่เมตรเองแต่เพราะมันเป็นป่ารกและมืดสนิทในตอนที่เขามาคนทั่วไปเลยไม่มีใครสังเกตเห็นสภาพอากาศในวันนั้นหนาวจัดลมพัดแรงตลอดเวลาจนทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานกันลำบากมากตำรวจต้องประสานงานเอารถขุดดินคันใหญ่เข้ามาช่วยเปิดหน้าดินตามที่คังโฮซุนชี้จุดไว้มีตำรวจและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานหลายร้อยนายกระจายกำลังกันล้อมพื้นที่เอาไว้ไม่ให้คนนอกหรือนักข่าวเข้าไปรบกวนรถขุดค่อยๆตักดินออกทีละนิดอย่างระมัดระวังเพราะถ้าขุดสุ่ม4สุ่ม5อาจจะไปโดนชิ้นส่วนศพที่อยู่ข้างล่างจนเสียหายได้เจ้าหน้าที่หลายคนต้องยอมทนหนาวลงไปในหลุมและใช้พลั่วขุดดินออกในพื้นที่ที่ทั้งแคบทุกคนทำงานกันแข่งกับเวลาและความกดดันมหาศาลเพราะคนทั้งประเทศกำลังเฝ้ารอดูผลครั้งนี้อยู่ท่ามกลางเสียงเครื่องจักรที่กำลังทำงานคังโฮซุนก็นั่งดูเหตุการณ์อยู่เงียบๆไม่แสดงท่าทางทุกข์ร้อนหรือเสียใจอะไรเลยในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังขุดดินอยู่นั้นบรรดาครอบครัวของเหยื่อที่หายสาบสูญไปนานหลายปีก็มารวมตัวกันดูเหตุการณ์ด้วยหัวใจที่แตกสลายพวกเขาเฝ้ารอคอยปาฏิหาริย์มาตลอดว่าลูกสาวหรือภรรยาอาจจะยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งและจะกลับบ้านมาหาในสักวันแต่พอเห็นตำรวจเริ่มขุดเจอสิ่งของบางอย่างในหลุมสิ่งที่พวกเขาหวังไว้ก็พังทลายลงทันทีเสียงร้องไห้เสียใจดังระงมไปทั่วบริเวณทุ่งหญ้าแห่งนั้นญาติบางคนรับเรื่องที่โหดร้ายไม่ไหวถึงกับเป็นลมล้มพับไปกับพื้นจนเจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลกันวุ่นวายมันเป็นภาพที่หดหู่ใจมากทุกคนโกรธแค้นคังโฮซุนมากญาติบางคนพยายามจะฝ่าแนวกั้นเข้าไปหาเขาเพื่อจะถามให้ชัดว่าทำไมต้องฆ่ากันถึงขนาดนี้แต่ตำรวจก็กันตัวเอาไว้ได้ทันท่ามกลางความโศกเศร้าเจียนตายของครอบครัวเหยื่อมีเพียงความนิ่งเฉยจากฆาตกรที่ไม่ได้พูดขอโทษ
หรือแสดงความรู้สึกอะไรออกมาแม้แต่นิดเดียวหลังจากใช้เวลาขุดดินกันอยู่นานในที่สุดร่างของเหยื่อก็ค่อยๆปรากฏขึ้นมาให้เห็นทีละศพตามจุดต่างๆที่เขาชี้บอกไว้สภาพที่เจอมันน่าสลดใจและน่ากลัวมากเพราะบางรายหายไปนานหลายปีจนเหลือเพียงแค่โครงกระดูกและเศษเสื้อผ้าขาดที่ยังติดอยู่กับร่างเท่านั้นส่วนบางรายที่เพิ่งถูกฝังไม่กี่เดือนร่างก็เริ่มเน่าเปื่อยจนแทบจะจำเขาหน้าเดิมไม่ได้เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบอย่างที่สุดในการเก็บกู้กระดูกทีละชิ้นขึ้นมาจากหลุมลึกที่คังโฮซุนตั้งใจขุดทิ้งไว้แม้จะมีบางจุดที่การขุดค้นทำได้ยากลำบากหรือสภาพพื้นที่เปลี่ยนไปจนหาไม่พบในทันทีแต่ศพส่วนใหญ่ที่ขุดพบในพิกัดที่เขาบอกมามันพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาไม่ได้โกหกและเรื่องที่เขาทำอย่างโหดร้ายกับผู้หญิงที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลยมันเกินกว่าที่คนปกติจะเข้าใจได้จริงๆตอนนี้เรื่องจริงที่เขาซ่อนไว้ถูกขุดขึ้นมาจากใต้ดินพร้อมกับร่างที่ไร้วิญญาณของเหยื่อทุกคนเรียบร้อยแล้วแต่ในความโศกเศร้านั้นก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจยิ่งกว่าเมื่อมีเหยื่อรายหนึ่งที่เป็นหญิงชาวเกาหลีเชื้อสายจีนที่แม้คังโฮซุนจะยอมบอกจุดฝังศพแต่ตำรวจกลับไม่สามารถกู้ร่างของเธอคืนมาให้ครอบครัวได้เพราะพื้นที่ตรงนั้นถูกถมและปรับสภาพจนกลายเป็นสนามกอล์ฟไปแล้วครอบครัวของเธอทำได้เพียงยืนมองผืนหญ้าเขียวขจีด้วยความเจ็บปวดโดยรู้ดีว่าร่างของคนที่พวกเขารักยังคงนอนอยู่ลึกลงไปใต้สนามกอล์ฟแห่งนี้และไม่มีวันได้กลับบ้านตลอดกาลหลังจากที่ตำรวจพาคังโฮซุนไปชี้จุดทิ้งศพตามที่ต่างๆจนเจอซากร่างของเหยื่อครบตามที่เขาบอกมาคราวนี้สื่อมวลชนเกาหลีใต้ก็เริ่มขยับตัวทำสิ่งที่ฉีกกฎเกณฑ์เดิมๆทิ้งไปเลยปกติแล้วในคดีอาชญากรรมร้ายแรงที่นี่เขาจะมีการเซ็นเซอร์ใบหน้าผู้ต้องหาเพื่อปกป้องสิทธิ์แต่สำหรับคดีนี้สื่อยักษ์ใหญ่อย่างหนังสือพิมพ์โชซอนอินโบและจุงอังอินโบตัดสินใจลงมติว่าจะเอารูปหน้าของเขาออกมาตีพิมพ์แบบชัดๆโดยไม่มีการเบลอหรือเอาผ้ามาปิดหน้าเหมือนคดีอื่นๆพวกเขาให้เหตุผลว่านี่คือความจำเป็นเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมเพราะคนร้ายคนนี้อันตรายเกินกว่าจะให้ลอยนวลอยู่ได้อีกต่อไปตอนที่รูปของเขาปรากฏหราอยู่บนหน้าหนึ่งและหน้าจอทีวีทุกช่องคนทั้งประเทศก็นิ่งงันไปพักใหญ่เพราะภาพที่เห็นไม่ใช่ชายหน้าตาโหดเหี้ยมหรือมีแววตาดูเหมือนคนร้ายที่เพิ่งทำเรื่องเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์มาเลยแม้แต่นิดเดียวสิ่งที่ทำให้สังคมเกาหลีถึงกับช็อกมากที่สุดก็คือหน้าตาที่ดูดีของเขาคังโฮซุนมีใบหน้าที่ดูสะอาดสะอ้านยิ้มแย้มและดูเป็นมิตรมากถ้าเดินสวนกันตามถนนทุกคนจะคิดว่าเขาเป็นหนุ่มออฟฟิศที่ใจดีหรือเป็นผู้ชายที่ดูอบอุ่นรักครอบครัวคนหนึ่งเลยทีเดียวบางคนถึงขนาดบอกว่าเขาดูเหมือนพระเอกซีรีส์หรือดาราบางคนด้วยซ้ำไปพอรูปพรรณสันฐานของเขาถูกเผยแพร่ออกไปเพื่อนบ้านและคนที่เคยเจอเขาต่างก็ออกมาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่อยากจะเชื่อเพราะเขาดูเป็นคนนอบน้อมยิ้มเก่งและไม่เคยแสดงท่าทีรุนแรงให้เห็นเลยสักครั้งความจริงที่ว่าปีศาจซ่อนตัวอยู่ในหน้าตาที่ดูหล่อเหลาและใจดีแบบนี้มันทำให้คนรู้สึกขนลุกไปตามๆกันเพราะมันหมายความว่าเราแทบจะแยกไม่ออกเลยว่าใครคือคนที่ไว้ใจได้และใครคือคนที่พร้อมจะฆ่าเราทันทีที่มีโอกาสกระแสสังคมเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนคนพากันตั้งฉายาให้เขาว่าฆาตกรหน้าหยกหรือฆาตกรหน้าหล่อซึ่งมันเป็นชื่อที่แฝงไปด้วยความรู้สึกหวาดกลัวและขยะแขยงในเวลาเดียวกันตำรวจเริ่มเข้าใจได้ทันทีว่าทำไมเหยื่อผู้หญิงหลายคนอาศัยอยู่ริมทางถึงยอมขึ้นรถไปกับเขาได้ง่ายๆเพราะเขารู้จักใช้หน้าตาและเสน่ห์ของตัวเองเป็นเหยื่อล่อเขาแต่งตัวดูดีขับรถหรูและมีท่าทางที่ดูสุภาพจนเหยื่อลดการระวังตัวลงคังโฮซุนใช้ความหล่อนี้เป็นเกราะบังหน้าเพื่อปิดบังความอำมหิตที่อยู่ข้างในใจระหว่างที่สังคมกำลังวิจารณ์เรื่องโฉมหน้าของเขาตำรวจก็เข้าไปค้นบ้านและรถของเขาอย่างละเอียดอีกครั้งจนได้เจอเข้ากับของสำคัญที่เขามักจะพกติดตัวเอาไว้เสมอนั่นคือพวกสมุดบันทึกและรูปถ่ายที่เขาเก็บไว้เป็นที่ระลึกเขามักจะจดรายละเอียดเกี่ยวกับเหยื่อหรือสิ่งที่เขาทำลงไปแบบอ้อมๆและยังมีรูปถ่ายหลายรูปที่เขาถ่ายตัวเองในอิริยาบถต่างๆที่แสดงให้เห็นว่าเขามีความสุขกับชีวิตที่ทำเรื่องเลวร้ายพวกนี้มากแค่ไหนสิ่งเหล่านี้ยืนยันได้เลยว่าเขาเป็นพวกโรคจิตไซโคพาธขนาดแท้ที่ไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเขาดูรูปพวกนั้นซ้ำๆได้มาจากการออกล่า
และดูเหมือนว่าเขากำลังเสพติดความรู้สึกของการเป็นผู้ควบคุมชีวิตคนอื่นอยู่ในกำมือของตัวเองมานานจนกู่ไม่กลับแล้ว ความน่ากลัวยังไม่จบแค่นั้น เมื่อตำรวจเริ่มขุดคุยประวัติย้อนหลังของคังโฮซุนพวกเขาก็พบว่ายังมีคดีคนหายและคดีฆาตกรรมที่ยังปิดไม่ได้อีกหลายคดีในพื้นที่ที่เขาเคยผ่านไปพฤติกรรมที่ดูเชี่ยวชาญและวางแผนมาอย่างดีแบบนี้ทำให้ตำรวจเชื่อว่าเหยื่อ7 รายที่เขาสารภาพออกมามันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นพวกเขากลับไปดูคดีไฟไหม้ที่บ้านภรรยาเก่าของเขาใหม่อีกครั้งเพราะตอนนี้คำอธิบายเรื่องอุบัติเหตุมันฟังไม่ขึ้นอีกต่อไปแล้วดูจากนิสัยของเขาที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเงินประกันหรือความพึงพอใจส่วนตัวคังโฮซุนกลายเป็นอาชญากรที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมของเกาหลีต้องตื่นตัวครั้งใหญ่เลยทีเดียวเพราะเขาสอนให้โลกรู้ว่าคนร้ายที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คนที่ดูเหมือนคนร้ายแต่มันคือคนที่ยิ้มให้เราอย่างอบอุ่นที่สุดต่างหากตำรวจตัดสินใจกลับมาตั้งต้นสืบคดีไฟไหม้ที่บ้านแม่ยายของคังโฮซุนเมื่อปี 2005 กันใหม่อีกรอบคราวนี้พวกเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่เรื่องอุบัติเหตุโชคร้ายเหมือนเมื่อ3 ปีก่อนทีมสืบสวนรื้อแฟ้มคดีเก่ามาอ่านทวนทุกตัวอักษรแบบละเอียดอีกรอบพวกเขาไล่ดูรูปถ่ายในที่เกิดเหตุและรายงานการตรวจพิสูจน์หลักฐานอย่างระมัดระวังจนเจอจุดผิดปกติหลายอย่างที่เคยหลุดรอดสายตาไปตอนนั้นทุกคนเชื่อคำโกหกของเขาที่บอกว่าเป็นเพราะไฟฟ้าลัดวงจรแต่พอเห็นความอำมหิตในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่เขาเพิ่งสารภาพออกมาตำรวจก็เริ่มมั่นใจว่าไฟไหม้ครั้งนั้นน่าจะเป็นฝีมือของเขาเองพวกเขาลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เคยเข้าไประงับเหตุในคืนนั้นอีกครั้งพยายามถามถึงลักษณะของเปลวไฟและกลิ่นน้ำมันที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ในความทรงจำการรื้อคดีนี้ขึ้นมาทำใหม่ทำให้ความจริงที่ถูกเผาไปเริ่มปรากฏชัดขึ้นมาอีกครั้งยิ่งสืบลงไปลึกเท่าไหร่หลักฐานที่ซ่อนอยู่ในกองเพลิงก็ยิ่งโผล่ออกมาให้เห็นชัดเจนขึ้นผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์รอบใหม่ชี้ให้เห็นว่าคังโฮซุนตั้งใจวางแผนฆาตกรรมครั้งนี้มาอย่างดีเขาอาศัยจังหวะกลางดึกที่ทุกคนในบ้านกำลังหลับลึกเพื่อเริ่มลงมือเขาเดินไปรอบบ้านเงียบๆแล้วนำน้ำมันเบนซินที่เตรียมไว้มาราดลงไปตามจุดสำคัญเพื่อให้ไฟลุกลามได้เร็วที่สุดก่อนจะจุดไฟเผาเมียและแม่ยายของตัวเองทิ้งทั้งเป็นโดยไม่ให้มีโอกาสหนีเขาไม่ได้พยายามจะช่วยใครออกมาเลยแต่กลับหนีเอาตัวรอดออกไปยืนดูเปลวไฟที่โหมกระหน่ำอยู่ด้านนอกอย่างใจเย็นท่าทางที่เขาแสดงออกว่าเสียใจในตอนนั้นมันคือการแสดงละครตบตาเจ้าหน้าที่อย่างแนบเนียนร่องรอยการไหม้ที่กำแพงซึ่งบ่งบอกถึงการจงใจวางเพลิงกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่มัดตัวเขาจนดิ้นไม่หลุดความเลือดเย็นของเขาเห็นได้ชัดจากการที่เขากล้าทำร้ายคนในครอบครัวที่นอนอยู่ข้างๆได้โดยไม่ลังเลแรงจูงใจเบื้องหลังการเผาบ้านฆ่าเมียในครั้งนั้นคือเรื่องเงินประกันจำนวนมหาศาลที่เขาแอบไปทำเตรียมไว้คังโฮซุนแอบไปเซ็นสัญญาประกันชีวิตให้เมียไว้หลายฉบับก่อนเกิดเหตุไม่นานจนยอดรวมพุ่งสูงเกือบ500 ล้านวอนพอจัดการงานศพเสร็จเขาก็รีบไปหอบเงินก้อนนี้ออกมาใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยตามใจตัวเองทันทีเขาซื้อรถยนต์หรูราคาแพงและเสื้อผ้าแบรนด์เนมชุดใหญ่มาใส่เพื่อเปลี่ยนตัวเองให้ดูเป็นคนรวยมีระดับเป้าหมายของเขาก็คือการใช้ภาพลักษณ์ที่ดูดีและรถคันโตไปล่อลวงผู้หญิงคนอื่นๆให้หลงเชื่อและยอมขึ้นรถไปกับเขาได้ง่ายขึ้นเงินที่แลกมาด้วยชีวิตของเมียและแม่ยายครั้งนั้นกลายเป็นทุนร้อนที่เขาใช้สำหรับการออกไปล่าเหยื่อรายต่อๆไปเขาใช้ชีวิตอย่างสุขสบายบนกองเงินกองทองที่ได้จากการฆาตกรรมโดยไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีหลงเหลืออยู่ในใจเขามองว่าชีวิตคนใกล้ตัวมีค่าแค่ตัวเลขในสมุดบัญชีที่เขาจะเอาไปถลุงเล่นกับผู้หญิงใหม่ๆเท่านั้นคดีวางเพลิงครั้งนี้กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ช่วยชี้ให้เห็นว่าคังโฮซุนคือฆาตกรโดยสันดานอย่างแท้จริงมันพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาไม่ได้ฆ่าคนแค่เพราะความใคร่หรืออารมณ์ชั่ววูบแต่มันคือการวางแผนฆ่าเพื่อหวังผลประโยชน์ส่วนตัวอย่างเป็นระบบพฤติกรรมที่เขากล้าทำลายชีวิตคนใกล้ชิดที่สุดอย่างเลือดเย็นขนาดนี้สะท้อนถึงความเป็นไซโคพาธขั้นรุนแรงที่ไม่รักใครเลยนอกจากตัวเองคดีนี้ช่วยอธิบายความต่อเนื่องของอาชญากรรมที่เขาทำมาตลอดหลายปีว่ามันเริ่มมาจากความโลภที่ฝังรากลึก
การรื้อคดีไฟไหม้ปี 2005 ขึ้นมาอีกครั้ง จึงเป็นการปิดช่องโหว่ที่ทำให้สังคมเห็นว่าภายใต้ใบหน้าที่ดูสุภาพและยิ้มเก่งนั้น มันคือปีศาจที่พร้อมจะเผาทุกอย่างที่ขวางทางเพื่อความสุขของตัวเองคนเดียวชายคนนี้อันตรายเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดและเขาก็ทำมันมานานแล้วก่อนที่ใครจะสังเกตเห็นสิ่งที่น่าสลดใจที่สุดคือท่าทีของคังโฮซุนที่มีต่อลูกชายของตัวเองที่ต้องมาเสียแม่ไปเพราะฝีมือพ่อเขาไม่เคยแสดงความสำนึกผิดหรือเสียใจให้เห็นเลยสักครั้งคังโฮซุนนั่งนิ่งๆในห้องสอบสวนด้วยสีหน้าเรียบเฉยตอนที่ตำรวจถามถึงความรู้สึกที่มีต่อลูกเขาพูดยังกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้แล้วเขาเองก็ลำบากเหมือนกันเขาไม่เคยสนใจเลยว่าลูกชายจะเสียใจแค่ไหนที่เห็นบ้านตัวเองถูกไฟไหม้ต่อหน้าต่อตาหรือต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความหวาดกลัวความอำมหิตของเขามันไปไกลเกินกว่าคนปกติจะเข้าใจเพราะแม้แต่เงินประกันที่ได้มาเขาก็ไม่เคยเอาไปทำเพื่ออนาคตของลูกเลยแต่กลับเอาไปซื้อความสุขให้ตัวเองอย่างเห็นแก่ตัวที่สุดท่าทางที่เมินเฉยต่อความสูญเสียของเลือดเนื้อเชื้อไขตอกย้ำว่าเขาเป็นสัตว์ร้ายในร่างมนุษย์ที่ทิ้งบาดแผลลึกไว้เบื้องหลังโดยไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยและเขาก็ยังคงนิ่งเงียบเยือกเย็นอยู่อย่างนั้นจนถึงวันสุดท้ายของการสอบสวนหนำซ้ำเขายังมีความคิดที่ขนาดบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าผมอยากจะเขียนหนังสือเกี่ยวกับอาชญากรรมที่ผมทำเพื่อที่จะได้ส่งค่าลิขสิทธิ์ไปให้ลูกๆของผมใช้คำพูดนี้ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าในสายตาของเขาชีวิตคนอื่นเป็นเพียงเครื่องมือทำเงินไม่ต่างจากสุนัขที่เขาเคยเลี้ยงไว้ขายเลยเมื่อเรื่องราวทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการพิจารณาในชั้นศาลบรรยากาศในห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยความตึงเครียดหลักฐานที่ตำรวจขนมากองรวมกันไว้มันแน่นหนาจนคังโฮซุนแทบจะหาทางดิ้นไม่หลุดทั้งผลการตรวจ DNA จากคราบเลือดที่ติดอยู่บนเสื้อกันหนาวของเขาซึ่งมันตรงกับ DNA ของเหยื่อสาวคนหนึ่งที่หายตัวไปและภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพรถของเขาได้ในจุดสำคัญหลายแห่งในที่สุดศาลก็ตัดสินว่าเขามีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรมทั้งหมด10 ศพด้วยกันซึ่งประกอบไปด้วยผู้หญิง8 คนที่เขาลักพาตัวไปจากข้างทางแล้วนำไปทำร้ายจนเสียชีวิตตั้งแต่ในช่วงปี 2006 ถึงปี 2008 และอีก2 ศพที่สำคัญมากๆก็คือภรรยาคนที่ 4 กับแม่ยายของเขาเองที่ตายในเหตุเพลิงไหม้บ้านเมื่อปี 2005 ศาลชี้ให้เห็นชัดว่าเขาจงใจวางเพลิงเพื่อหวังเอาเงินประกันก้อนโตไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุอย่างที่เขาพยายามแต่งเรื่องหลอกเจ้าหน้าที่มานานหลายปีความอำมหิตที่เขาทำกับคนในครอบครัวตัวเองกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของเขาในช่วงปี 2009 วันที่ศาลอ่านคำตัดสินประหารชีวิตบรรยากาศรอบอาคารศาลและในห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยเสียงฮือฮาเมื่อผู้พิพากษาเริ่มอ่านรายละเอียดความผิดทีละข้อและประกาศบทลงโทษสูงสุดคือการประหารชีวิตเสียงเชียร์และเสียงปรบมือจากครอบครัวผู้สูญเสียและประชาชนที่โกรธแค้นก็ดังขึ้นมาทันทีทุกคนรู้สึกว่านี่คือความยุติธรรมที่รอคอยมานานตัวคังโฮซุนเองตอนที่นั่งฟังคำตัดสินเขากลับมีท่าทีนิ่งเฉยอย่างน่าประหลาดเขาไม่ได้แสดงอาการสะทกสะท้านหรือมีท่าทางสำนึกผิดให้ใครเห็นเลยแม้ว่าทนายความจะพยายามยื่นอุทธรณ์เพื่อขอลดหย่อนโทษโดยอ้างเหตุผลต่างๆนานาแต่ด้วยพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมเกินมนุษย์และการวางแผนมาอย่างดีในการเลือกเหยื่อที่ไม่มีทางสู้ทำให้ศาลยืนยันคำเดิมว่าคนแบบนี้ไม่สมควรได้รับโอกาสให้กลับออกมาเดินปะปนกับคนในสังคมอีกต่อไปบทสรุปในทางกฎหมายจึงจบลงที่โทษสูงสุดเพื่อชดเชยให้กับความสูญเสียของเหยื่อทั้ง10 รายคดีของคังโฮซุนไม่ได้จบลงแค่การลงโทษตัวเขาเท่านั้นแต่มันยังกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้กฎหมายของเกาหลีใต้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลโดยเฉพาะเรื่องการเปิดเผยหน้าตาของอาชญากรก่อนหน้านี้ตำรวจมักจะใช้ผ้าหรือหน้ากากปิดบังใบหน้าผู้ต้องหาเอาไว้เพื่อเหตุผลเรื่องสิทธิมนุษยชน
แต่พอคนในสังคมเห็นภาพข่าวของคังโฮซุนที่ดูเป็นคนหน้าตาดีท่าทางนุ่มนวลและดูไม่เหมือนคนร้ายเลยประชาชนก็เริ่มตั้งคำถามอย่างรุนแรงว่าทำไมกฎหมายถึงต้องไปปกป้องสิทธิของฆาตกรที่พรากชีวิตคนอื่นไปมากมายขนาดนี้กระแสสังคมบีบคั้นจนรัฐบาลต้องตัดสินใจแก้กฎหมายครั้งใหญ่เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเปิดเผยชื่อจริงและใบหน้าของคนร้ายในคดีสะเทือนขวัญได้โดยไม่ต้องปกปิดคดีนี้จึงเป็นคดีแรกๆที่คนทั้งประเทศได้เห็นหน้าฆาตกรชัดๆผ่านสื่อทุกช่องทางเพื่อเป็นบทเรียนว่าอย่าไว้ใจใครแค่ที่รูปลักษณ์ภายนอกและเป็นการบอกให้รู้ว่าสังคมจะไม่ยอมก้มหัวต่อความชั่วร้ายที่แอบซ่อนอยู่ใต้หน้ากากของคนดีอีกต่อไป คังโฮซุนยังคงถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำในฐานะนักโทษประหารที่รอวันลงทันแม้ว่าศาลจะสั่งประหารชีวิตเขาไปแล้วแต่ในความเป็นจริงเกาหลีใต้ไม่ได้มีการบังคับใช้โทษประหารชีวิตด้วยการทำให้ตายจริงๆมาตั้งแต่ปลายปี 1997 ทำให้เขาต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่หลังลูกกรงไปเรื่อยๆอย่างไม่มีกำหนดวันจบแต่สิ่งที่น่าเจ็บใจคือเขาไม่ได้อยู่อย่างสำนึกผิดมีรายงานจากผู้คุมระบุว่าเขาวางตัวจองหองราวกับเป็นราชาในคุกเขาปฏิบัติต่อเพื่อนนักโทษคนอื่นเหมือนเป็นทาสและไม่เคยแสดงความเสียใจต่อครอบครัวเหยื่อเลยแม้แต่น้อยเขาต้องรับรู้ว่าโลกภายนอกเดินต่อไปโดยไม่มีที่ว่างให้เขาอีกแล้วและถึงแม้เขาจะยังมีลมหายใจอยู่แต่มันก็เป็นชีวิตที่ตายทั้งเป็นเพราะไม่มีใครเหลียวแลหรือให้อภัยในสิ่งที่เขาทำขณะเดียวกันเรื่องที่น่าสะเทือนใจอีกประการคือหลังจากเขาโดนจับสุนัขในฟาร์มทั้งหมดถูกปล่อยทิ้งให้อดตายจนต้องมีหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือแต่ส่วนใหญ่ตายหรือต้องถูกการุญยฆาตเพราะสภาพย่ำแย่แม้แต่สุนัขที่เขาเลี้ยงไว้บังหน้าสุดท้ายก็ถูกทิ้งให้ตายอย่างน่าเวทนาหลังจากเขาเข้าคุกสะท้อนให้เห็นว่าสำหรับเขาแล้วทุกชีวิตไม่มีค่าอะไรเลยเรื่องราวของปีศาจหน้าหยกยังคังโฮซุนปิดฉากด้วยการคุมขังในเรือนจำแต่มันยังคงเป็นบทเรียนราคาแพงที่เตือนใจคนในสังคมอยู่เสมอว่าภัยอันตรายที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบที่ดูน่าเกลียดน่ากลัวแต่มันอาจจะมาพร้อมกับรอยยิ้มคำพูดที่ดูสุภาพและรถยนต์ที่ดูดีที่เรากล้าก้าวขึ้นไปนั่งความไว้ใจที่มอบให้กับคนแปลกหน้าเพียงเพราะเขาดูเป็นคนดีกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากให้เกิดคดีนี้ทำให้คนเกาหลีใต้ตื่นตัวเรื่องความปลอดภัยและการระมัดระวังตัวมากขึ้นหลายเท่าตัวในขณะที่ครอบครัวของเหยื่อยังคงต้องอยู่กับรอยแผลที่ไม่มีวันจางหายความยุติธรรมที่เกิดขึ้นอาจจะช่วยเยียวยาได้เพียงบางส่วนแต่มันก็เป็นเครื่องยืนยันว่าไม่มีใครสามารถหนีพ้นผลกรรมที่ตัวเองก่อไว้ได้ไม่ว่าเขาจะพยายามซ่อนตัวอยู่ใต้หน้ากากที่ดูสวยงามแค่ไหนสุดท้ายความจริงก็ต้องถูกลากออกมาให้โลกได้รับรู้อยู่ดีและชื่อของคังโฮซุนก็จะถูกจดจำในฐานะฆาตกรที่สอนให้เรารู้จักคำว่าหน้าเนื้อใจเสืออย่างดีที่สุดแม้วันนี้คังโฮซุนจะถูกจับกุมและไม่มีวันได้ออกมาจากเรือนจำอีกแล้วแต่ร่องรอยของความกลัวที่เขาทิ้งไว้ยังคงฝังอยู่ในความทรงจำของเกาหลีใต้ผู้หญิงหลายคนไม่ได้หายไปเพราะความผิดพลาดของตนเองแต่หายไปเพราะพวกเธอเลือกที่จะไว้ใจคนผิดคนที่ใช้รอยยิ้มและความไว้วางใจเป็นเครื่องมือหากคุณชอบการเจาะลึกคดีจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืดแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องย้อนรอยข่าวดังเพื่อไม่ให้พลาดการย้อนรอยในคดีต่อไป